การโซลลัวจีนะอังไงสุนของยมขัดอัมจงกะลงเสอมพมอโลตัวนั้นขัดเวเวยังกิงไงสุนเทไหมไอ้ยันตัวบังเป็นกิงะเด่นเปียวมาโลฮีขังขดาไอ้เกลกุมกะดาอมเด่นฮิสามลอยมันนี่นะตัวมอเตตัวตรงกิเตลเสียมดิ้งกิเกนนัวมังนี่นะอิทุงเงียดอีดังตักมาอาสบุริคาขันโลนาตัวปามมวกุงกอลกำขาขันโลนามวกุงจิเป็นตัวปานสานอามิเตสังนะเอเตลายซังตุงสักินฮาเลลูยามีตั้มปีตันสวดตังนางะดำนางะอินควันสวด breakthrough เพียงเนี้ยตินะ deliverance จิสวดตังนะเพียงเนี้ยเป็นตัวปานชนางะตาเห็นข้าพเจ้าข้าเสียงตัวเลสัตมีเตขุดเบงเสียสนามเอาเต็มลมมองเสียเนี่ยฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนอาเมนอาเมนจานีนะอิบยักอินองเสียเกนพูดลายเป็กกิปันไอซีองจังสักินะอิบยักอินองกอมสักนูเป็นนูลายตีนเซนเตนูเมขัดหีนะอัปสารเปียนทั้งนาดิ้งจีนะอิทุงเอ็ดสักเดนฮีอันสันนิทุงเอ็ดสังโมอัปสารเปียงทั้งนายมาเปียงทั้งนายเลวเทโลนุ่งอินัสยาเกนปูเตกบดอนุนะเสียปาตมันกิซาอินพาสตาสตีเฟนมาลิซังตุงกีคีเกนว่ามันสับไรดิ้งโอเดมเตเฮนันนี่ดังอาเฮียมันอิสยามุงปีเลเสียเกนปูเป็นเทมาไม่เวโมนี่นะองตุงกีกไตลุงดำนาทุตังเกาดินตุงฮีข้าขันโลนับพวกนี้ตุงกีกีเสียมันกิซายนักกะคักเลยอเมลเลียนเตลนนเกซิงเององจีนะไอซงนะจานีนะเสียปาตกเกี่ยวสักินมาโตเฮนะอามาซงเกี่ยวเกนะขัดไว้ตักจังกิมุนีจีนะองลุงดำปีมาโนกยังเบกิโลอามันบังจิลาเฮียมจิเลจานิตเจลปียขันโลนาเตอลิงต่อขากินต่อกิตักเชนจานิตาไกกิขบนาลิงกะคักเลยไอ้กิตักเชียงอ่ะนัสยาสลัวมันซงตัวลายตักเป็นขัดเสียงจนโนกยังเบกิโลเลยตุงบุบเปียนานักบิดาเสียบลายตักจริงๆฮาเลลูยาตัวขัดเสียงเราเข้าไปขุดเบงเสียจนเสียบอลปีปันซงบวกคลายเนียงหวยฮาเลลูยาฮาเลลูยามุนตัวมาตัวขัดเสียงจนเลยตุงมุนตัวมาตัวขัดเสียงจนน่าเสพอินมีเตลงอินะมีเตอโมนาวกิพอกสักินมีเตลบสักินมีเตลำปิมานะขาอินะตัวขัดเสียงจนมีเตลงอินดำนางะสักินสวดตังนางะสักินตัวเป็นเอกยังทรงองบานขายมันหำพระเตยอย่างฮาเลลูยาอิตัวบันปะตัวนาเข็มเบกต่างตาเห็นอินะนาปิตักลุงดำเสียเตตัวจานิกิเขนินอามาวเกี่ยงเกณฑ์ไม่นะมาเตสิ่งตักจะอวชิมหลับเลลุนกิมละมาดิ่งในอุเตโกบายบุสตาช่วงเอ็ดขบนาเลบายบุสตาดินในนงอินะช่วงวชิมหลับปุ่นสินนักกิเกนินนงอักเตบังตกจำนุนตังบาลเตตัวมาเตกัวเล่อลังเลียนินอลามกิงสักุนลาในลังสุนกิสิลเซมสมุนลังตายเพื่อนนักกิจเชนมาเตอามาตุนกัวเล่ลังเลียนมาเตอลามกิงเสียจตานเตนะเก็บังลำหลักเกนักเกียดิงอลามเป็นในงานเลมินิซอมเลงากะโกอิเลวอลลุ่มนั่งไอเหลวลวจังพงโซเวลโลขันเราเลยในสกีนัสาเลียนในตักเสียงขัดเวยอีมุดลิมโตกับอลามของอมเทลำโตปานาทักินเตสักไอเวตัวนี้ขันโลนาตักตักินเป็นองพงตักฮิตาเฮนฮาเลลูยาอีมุดลิมเบกของลมเตดยังลำตะเลไอมุดลิมเบกของไอยมขาเดลาหวยปียหิลำตู้จิงสังตัวบ้านเตลสักไอเวอลามก็อิโลฮิโลนับปินอลามก็อินับปินอากิงไงอิโลลัวอีมุดนวมเบกเลียนังก็แย่อังไงมาอีบิลของแข่งวัดที่เลทอโลเทโลไม่เป็นโมตัวนี้นะตัวขาคันโลนายนะอลามไงมาบันนังทรงพงยตาเฮมอีเวกปินองพงตาเฮมนาปิดักลุงดำตัวจริงใส่ไบเบิลสตาร์ดิ้งเป็นลาเตนัมบัดขัดนาเย่กว่าอีเวกปินาเพนแหลมคอมนี้อิสิมุนมาอีพอลเปียตรงไบเบิลสตาร์ดิ้งไอจัดเซลฮีนะไอทรงตัวนี้อะไรอย่างการทักอิสวนนี้มันนะลาเตนัมบัดขัดตัวปันนี่ชีนะตัวอังเตลิงจิงสังกัดอากิปันินะจานียตัวปานเสพนาเตกันลุงไงอาลัมดังปีฮีนิดังสังอินในตอมจิกกิมุนับปีนะตัวปานจิงสังจานจิตากินหงสังสักฮาเลลูยากิเช็คแกยกิเช็คแกเขาชิดานนั่นตัวจิงสังกัจิงชอบนวมตะเกชีนะข้าเสียงเราน่ะเสพนาเป็นลำดังฮีฮาเลลูยานิดังสังกันในตอมอิมุโซอายังอิมุดคำโซตัวปานมิทนางตาเฮนข้าเสียงโดนเสมนวมเปลวเลยเป็นอภิยังเทศิเซนในหมอกมาโตเห็นนะ
ข้าเสียงโดตัวเป็นกิงักตักมาอินะมาเป็ดอุบตักมาอินเบลตักมาอินมวนตักมาฮีจิจงแต่จิงปังปังนัวมิงลาเตนัมบัดขัดอีเวกปีนะกิตัวกินโมไงตากินซิมคอมเสียนิโมขัดนิทุมมิดิกเตเลมิกิโลเตมินวมซาอิจิเตเป็นมิกิโลเตทูอาซุยโลมีมิโมเตกัมตัดบังอินอากัมตะโลมีอาจุสิมโลเตโตอากิปอลโลมีไอฮีอามานุสักนาเป็นตูปาทุสุงเบกมาฮีอาสุนเลซาอินอามาทูอ่างสุนมีไอฮีอามาเป็นลุยตุยลวงเกียอากิสวนอามากะหุนินกะอาอัตเตอวุลเงโลสิงกุงโตกิบังฮีอามาฮีนาเข้มเปวะอามาไปมาฮีมิกิโลเตอหิเลตัวบังฮิโลอูอาหุยอินอเลตขียดอันไวโตกิบังเลลุฮีตัวอีเสียงอินมิกิโลเตอินทุกเห็นนาทวกโซโลดีงูอามิโมเตเป็นมิดิกเตปอลสุงะกิเฮลเทโลดีงูฮีบางยามจีเลตูปาอินมิดิกเตลำลักินหุตอนตุงามิกิโลเตไอเลเสมายมังดีงูฮีอาเมนลาเตนัมบัดขัดกูส่งกวินกวนินะอันกวงของจิตเทนะลาเตนัมบัดขัดจีนะเบกปินจีคอมินวมไซจิเตเป็นจีนะขัดเวอันกวงมาอีของจิตเทนะทุมมีเตเลจิปักนี่ยามิดิกเลมิกิโลจีมาบังอินะมิดิกอัทุลวามิดิกเลมิกิโลจีนะนัมบัดขัดนะมิดิกไอสวดเทนาเป็นหุนขัดลายาอดิกโลหุนขัดลายาอกิโลหุนขัดลายาทุมานโลไอสงอินะหุนขัดลายามิกิโลเตโตอกิทัวมิโมเตกัมตัดบังอากำตั้งเอมีอาทุสิมโลเตโตอากิปอลเงยเตเป็นปัสยานินะอามาหงอิดนาหางอินะเอเตเจสุขสิหางอินะเอาไอโลปีหอยองจิเตฮียอดิกโลปีดิกองจิเตฮียอาโมปีมาเสียงโตองจิเตฮียไอซงอินะอาโมปีมาโมโลจิรงสังปานะอาโมดิ้งอินนุงกาลาอิบาบุสตาเดียองเดอิโลฮีฮาเลลูยาอากิโลปีมาอดิกาองสิมปานะอากิโลโตดิ้งองเดอิโลอาอดิกดิ้งองเดฮาเลลูยาตัวเจ้าตัวจริงใส่บาบุสตาดีนาสุงะทุปังะอิจิเตกว่าเตไอเกลมินวมซาอิจิเตนะกว่าเตฮิมจีนะองอาสุกินะเอ็นสุกปาเลหังมินวมซาอิจิเตเป็นลายเซโนปอลขดา blessed is the man จีมาเตทุพังอาจินามุนซงทุปายจีตักเสียงอินะอีปวนสินิกเตนเลอินอิโลเตหิมัสสลบินหางอินะอินโอยมาสุงะซงทุพังอากิเซตโลมิตัมพิอมเทเวอินะปวนโอยมาสิลนาปีนะทุพังอากิสะฮิวโลมิตัมพิตอมเทมันินฮิลายมันมินวมซาไอเกียเลทุพังอิจิเตกว่าเตยามจิเป็นปัสยันกัมมาลินะองเกนสุกินะอดียกินะหิมุเทในเลลำเลสุมเลไปเตโตเกนมาสลวินตัวนี้อีเวกปีนะตัวทุพังะเตสุงะเออกิลเทนะซงะทักินะองพอกสักนัวมิงมินวมสายจิเตเป็นทุพังะมีจิเตเป็นนัมบัดขันนาบังเฮียมจิเลมิกิโลเตทัวซุยโลมีฮาเลลูยามินวมสายจิเตเป็นเดนะจิมาบังะมิกิโลเตทัวซุยเบกิโลวินอัมมาซงมิกิโลงี้ยิ่งใหญ่ใจเวเกยงกิโลงี้สิงงี้อายังตูปาทุปาโตฮาเลลูยาเกยงกิโลนอนโลมิกิโลเตทุซงซุยนอนโลตัวเตเป็นกว่าเตยมจิเลมินวมสาทุปังะเตจิงฮาเลลูยาปัสยานินะอากิโลปีมาอัตปาสิสันโตองเลองตันเขียนะอากิโลโลดีงาองเดนอนโลวินอัทุดิกดีงาองเดฮีฮาเลลูยาไอ้ทุดิกมันอะกิโลโลมิดิกาองปอมฮิโลวาอิดานดานอินะอามันองปอมฮิยาไอ้ทรงอินะอิดานนั้นองปอมคิดตักเสียงอามาองดีไซน์ดันเป็นเอเพซาเลียนนี่อันเอวเกียตนักกว่าโซมาสิมสุกเลยหังน่าหอยเสมนาหังหดเขียดเตฮิโลหังน่าหอยเสมดิ้งอินหดเขียดเตฮิยังฮาเลลูยา
อีโอยมันนิปัดมันนินทุกามิสุอิโซมันนินองกิฮอนเขียฮิโลวาไอ้ทรงอินอากิโลมโลปีมาองกิฮอนเขียตักเสียงอินะอีกิบัวนางเงียกิบัวกิกดินองกิฮอนเขียฮิโลวาอามามินทันนาดิงินอิลูซังปนิเคปิมุกดงสิสันโตเลยสาเตมันนินอามามินทันนาดิอากิสังดิงินะองหดเขียเตฮิยังตัวมันนิลายมุนะทุบังไอจีเตกว่าเตฮิยมจีเลกิโลเงยทรงอิขาอินเตอากิโลเตทูซงอาซุยเงยฮิคานเตไอซงอินะนามัดขาดมินวมไซจิเตทุบังไอจิเตเป็นกว่าเตยามจิเลมิกิโลเตทูอาซุยโลมีฮาเลลูยาอิเตลโซดินมิกิโลเตทูอาซุยนอนโลมีอากินโลนอนโลมีเตทุบังอามีโตปันมีมาขัดกิมทุบังเปตาเฮนนามันนี่นะอันวยบังเจตามิโมเตกัมตัดบังอินะกัมตะโลมีไอเตหุนขัดลานมิโมเตปัสยันอินกวนสุงมีเตฮิโลอินะพอลูบากินะมาเตจิเลสาดินาเลียนสักินหัวยำนาดวบนาหัวยำนาหุกนาลันนาเตียกิปันอเวกปินเกนโตมังอินะตัวมันเอาไงเตอียาชีไอเวอีลายมุนาส่งไอส่งมิโมเตบังอินะกัมตั้งหบไงเตฮียาอินุนตาในปุ่มพิวดบันอาจังหบไงเตฮียาไอส่งอินฮิลายมุนะมินวมไซจิเตเป็นตูปันไอดันตูปาจดตักเจียงตูปันองซางอินะตูปันองซานขิดตักเจียงทุปังะตักอิสวะเทนาดีงินะมิกิโลเตกัมตัดบังอินอากามตันนอนโลเตจีฮาเลลูยาเปียงทักขินฮีนะมิกิโลเตกัมตัดบังกัมตะกอมสาปินเกยทุปังะหิงจีเป็นมีองเกนดิงจีดาเอซงกิจิโซโลฮียังเอซงกิจิเทโลฮียังตัวนี้นะมิกิโลเตทูอาซุยโลมีมิโมเตกัมตัดบังอินอิกัมตัดโลนาเป็นทุพางะมินวมสาอินายมอฮิตตัวบันมีมาขัดกิมโฮปิตาเฮนทุมนะต่างขัดนาไม่ได้ต่างขัดนาทุมนะมีทุสิมโลเตโตอกิปอลโลมีฮิฮาเลลูยามิทุสิมโลจีเป็นอัตุปิมาขัดที่ฮิเป็นคริสเตียนนุนตานาสงโมทุสิมโลไงทรงอิขัดิงอากิภาษามาทรงอิขัดิงฮิตาเลเยซูไปเลตินปัสยันอิจดตักเสียงอินะอีดานเนี่ยตัวอากิภาษาโลมาบังอินองมูอินอดิกมาบังองมูมาบังฮาเลลูยาตัวบังองซานขิดตักเสียงอากิภาษาสักดิ่งอินะมันนึงลาเมนนอนโลตัวบันเตลเซียมสักตาเฮนตัวปันไกลๆดันองสังเลลเซียกะเลยตุงกัมมิเซียฮิกับเปียนปีอาชิโลเรียนตัวบันทุบังเปตาเฮนบางมินวมซาอิจิเตอิคาแรคเตอร์หิงยักโลฮีมินวมซาอิจิเตอิสเรตาฮิโลไอมันินมินวมซาทุพังะตาตาอิสวนอบเลมีทุสิมดิงฮาเลลูยามีทุสิมโลเตตรงบังเจตากิปอลยักโลดิงจินายเลฮาเลลูยานังหางอินะมีขัดอีอารมณ์เตะของตกอารมณ์กินมาลายของนังหางอินะกิเข็นเกตาเฮนฮาเลลูยาโมเตเสด็จขบินอินกวนสุงของเกนเทวิมาเตนี่ดังอินขับมาไม่นะอินกวนสบมตั้งฮิโลดิ้งทุปีชีนะเอหางอินะอิเตกิพีเตอักิเลมดิ้งทุปีฮิฮาเลลูยาภาษาเตจงตัวบังมาอินเอหางอินะอิสุงนุอิสุงปาเตอักิปันอิเตกอินุยปาเตอักิเลมสักอิดิ้งนาปีตักทุปีฮิมีทุสิมโลเตโตอักิปอลโลมีทุบายสวนาเป็นมีทุสิมนาปาปีเตบังขัดเวอิสุงเตเป็นโมบอยตักจังเกนเทวิโมอินุเลปามาฮีชีเวโมอาหางินะนุเมเลปัสสาลกิกอมตักจะปุ่มขัดจิมอไกตักจะปุ่มขัดอินาทุกตักไงสุนเลงเอเป่านากาเบลปูเตลลำสักกินเอซาโลมาเดกิจิไอเวปูเตฮิเกนะอิลายสังโดสุงะปาเตนุเลปาเตสิมโมเตเป็นจิอมมึงยัดมอไกตักจังอะโมตัวปางองซานนะอิสุงเลอิปูเตจงอินุยปามันนะฮิกิเกอิลายสังโดยันจีนเกบังอินนาสางิงโมปูเตเลลำสักกินเอโซโลเบลโซมีเตป้าวนาขีนะไอ้ต้องปัสยันกัมมัลทุมันตัดตะไกเลเบลอิปูเตฮิโลวินนุเมเลปัสสาลกิกอมตักจังปุ่มขัดจิมอไกเตอินุยปามาฮิโลฮิยามอิสิมโมขักเลเป็นอิตาเตนทุปังอาโลดิงตัวงาอิปุยปาเตนนัดเตลขินเขียนไอตักจังอ่ะปูเตเลลำสักกินเอโซโลฮีปูเตเป็นกิเดมโซงเอโลฮีจีนะตัวลายมุนาซงอิปูเตเลยตรงอาดิงมามันซงมาแต่มินวมสายสวนนาดิงนะซงอดียกันไอ้อินกวนซุงมีไอ้ตัวกิสัยพระเดวเตตุงะหอยนาอิละติดิง
กิภาษาคิโลวินะอิทุซิมเทดิงนาปิตันทุปีสาอิงตัวนี้ตัวปันมีมาขัดกิมโฮปีกิมเจตตาเฮนมีทุซิมโลเตตัวกิปโปโลมีจีนะกิปโปโลจะเป็นใบปักโลไว้เวอิสังกานาของมีสิมโมเทเดอไม่เว้นโมอามาตัวกิเขาเล่งนวมมาสามนับปีนเอีดมาขัดของสิมโมสักเทยเวมาเดตัวตักจะกิสวกตนนเหี่ยวโลเทตุงเป็นนวมมานับปีนะยังวาลายขระนันวมขลโลเทปอลปีสุงมินำสุงของอาซงนุ่งเฮียปัสวันตังนุเสลายาเกินหำพักสักมาขัดเป็นอินควันปีอามาอิดเดียงกิโลเมตรอิดมันมีหำพักมาขัดฮีเช่นกันนะจำเตะใครเวตัวสุงนักสุงก็ฮิตงาทุกเกณฑ์ก่อนตัวปันบางหลักยามเชลตัวไรตาป๊อปปูลามาเตะเป็นหำพายโลอะป๊อปปูลามันว่าอิดนะอ่างฮีนะป๊อปปูลาเกลตัวอภอกคาเฟลโลดิ้งนะเฮียตัวจะอิดน้ำมันฮิโลเวเวตัวเป็นอิดน้ำมันนี่จีบเลยอีดานนะองอิดเตอิดน้ำมันไหนเวโมตัวเราตะกับป๊อปปูลามามินทังอิจิเตเป็นอามินทันมันอากีทินอากีพอกีนะอามินทังโลวิเลกัวมันอภอกคาโลดิ้งไงเวตัวจะฮิดานอินควนสุงะตัวกิจอมเต็นองอิดขักเป็นมีอัมพมาฮีนาฮีฮาเลลูยาตัวนี้นันูนับปานาซีนตานัสุงนับป่วยทรงอินะนังตอกินายนับเบดพงเราเนลานักเขาปิตุยปิเตอิดมาตัวปันมีมาขัดที่มังสวกสังเงียตาแหงฮาเลลูยาที่เป็นมิมันพมาอิสวนาฮีบางยามจีเลอามานังองทุปิซิมนังเป็นไอเจียงขัดตุงในตักจะนังเบลองกิทุปิซิมขมายเทไอเจียงขัดนัตุนมานาองทุปิซิมไอตักเจียงทุปิซิมตักนาอิอามานฮินาอิลวยเวอายังอันเนวมาขัดนับพอคาร์ลเทดิ้งมาเตนะอายะกุมปีไว้ในงานจีไว้เขากิตัมปิตกิเทเวโมอาหูเทดิ้งอปันปีเทดิ้งเตลละมากิสิคูเกกิมาเอ็ดเกอินะไอซอนอากินเทมาขัดกิพอกโลจิตเซตเทตัวดินปัสเซนกัมมาลสตัวบังอมโลวินะมีอาทุซิมโลเตตัวอากิปอลโลมีเตเป็นบังเจตาทุพังอาจิงยาทีฮาเลลูยาข้าพเจ้าบังกัมมาลคุณแบ่งอินหมวกคอมเซเจเนกวยฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาทุปิซิมเกลอากิปอลโลงามเงียบจีเป็นอากิโลฮิโลวินะปัสเซียนเดนะซุยทุพังอามีอสวงนวมจีนายหมอกไอเวตัวบ้านมิถนางตาแหงใบพะโลโมฮิเป็นเฮียต้มน่ะเป็นใบผักเกจีนะเกนมวยโมอินะอดียกินะอีปอลพิสุงะเกนนักเกนงุนมาเตดงหูของเกนเซลียงดงหูเป็นอีเวกปีไอกีดกิมนาดิงไอเกนฮีเอเลเอยากกินอันนี้ทรงอมขมาดิงไอทรงอินะเอาทรงอมขมาดิงอีดิงอะเฮปีเดกิโลมาขัดอากีมาปามาอันน่ะอีโลขาอันน่ะทุสิมโลขาไอทรงอินะกูเสียเตตุงมาหอยนางบอลเกยเลชนุทรงอีลุงขัดนันวมโลขินเขียนเทตัวบ้านโฮปิตาแฮนมีอัตุสิมโลเตตัวกิปอลโลมีหางบังทุพังะมีสวงนอมเวียงฮาเลลูยาทุพังะมีสวงนอมเฮียงมีลังปันเกดิงจีนายโลฮิบังไอสุดนาฮิบังปัสยันกัมมัลนุนตักไปกิมเจเลงอีโซไซตี้นวมมาดิงฮาเลลูยาอีควายตุยเตนวมมาดิงอีปอลพิสุงนวมมาดิงนี่ดังลานอักกิลาลสักตัวมาเดอักกิจัมเปียนสักอมโมกไอเวขขัดสงของอ่ะทุมันทุตกดินปิงอัมโลเตนอามาอัคเตกายอันเนตเงินอามาเอ็นหมกได้เชียงอ่ะว่าลายเมฆของขัดว่าลายขัดตัวกว่ามาพกลูกขัดเป็นกิพอกนอนเงียดโลเทอีปัสเซนกัมมาตัวกิตัวเงียดโลตัวเป็นตัวตักเชียงไอทุบังมีเตเป็นบางจิบไงสุดบางจิลุงซิมบวกดิ่งยามสิเลมีอัตุซิมโลเตตัวกิพอลโลมีฮาเลลูยานาเฟซบุ๊กคอมเมนต์ของมีอัตุซิมโลเตตัวกิพอลโลดินตัวบันทุบันเปตาแหงภาษาเตคงปัสเซนเซมเตคงขัดินกูตัวน่ะอันเวคอมเมนต์ตัวท้าเปเสียเสียโลดินตัวบันทุบันเปตาแหงอีกคำตัวเกณฑ์สังไลตัวยาดเป็นทุปิโซอีกิพิยัดเทนอนโลสกรีนชุดตอกกี่เทอีกคำตัวเกณฑ์เป็นนักกิริกอโลไม่เทอังไลตัวยาดเจียวเป็นสกรีนชุดนั่งนัดดิลีดังอมสวกเทตัวดักเจียงอินะ
กำเป้าสร้างของเขาโอยนักเก็บังกัตัวทีอัทุพิตักเตเป็นลายตัวตุนจีเซลใครไปเก็บังอินโมซานีบังเสียเกนปูเลยอิสมานุเกียวสักตุตันเวกูวิดีโอคอลตุก็ขัดเวกิยวนาเวเสียนังไอหัวคอลงามยิงจีทุ่มไปบังกงคอลเดียมจีตักจังองคอลเวเลจีตักจังวิดีโอคอลตัวอัทุพิมาเตียมาลายเบกจังอิเซนเดบังอินโมสุมไว้ของไอเล็กกำลิมจังโลลายโตฮิเลียนไอเวลายเป็นกิพิดเทโลอามันเพียรจะเกนเกมเทมาเตยอเป็นกิริโกโลโมกไอจังมังเทโมตัวตักจังอินะมีสิมโมเตตัวกิปอโลมีจีนามุนะตัวลายตักอัทุพิมาเบลเฮียกี้ลายตักินเบลตัวลายตักคอมเมนต์คอลเกนเตไอซอนตัวลายตักดิ่งโซเชียลมีเดียสุงะมาเตอิลายาเตมีอัตุซิมทุมันทุตาดินกิบนาดีงาคอมเมนต์เตนาบิตาทุพิสาอิงตัวบันมีมาขัดกิมโฮปิกิมเจตตาเฮนโอเคอันนี้ไปสุงนี้เลยต่างนี้นะอามานบสักนาเป็นอีเบกเป็นสิมคอมนี่ขันนี่ทุ่มอามานบสักนาเป็นตัวป้าทุสุงเบกมาเฮียสุนเลจานินอามาทุอังไอสุนมีไอฮาเลลูยาน้ำนี่นมอัตุงาเต็งอิโจคิตักจะอันนัวยังไปดิ่งโมอันนัวยาเต็งอิเสพจะตุงาเต็งกินยาโจดิ่งโมจิเป็นเปอร์เซ็นต์ทั่วอมเด่นมาเตอีกิเด็กโจคริสเตียนโจกิจังตัวป้าตกกินไหนดิ่งโมไอ้เกลตัวป้าตกกินไหนเลงอาเสียงโตโลปิดำดำอาเสียงโตดิ่งโมจิเป็นน้ำนี่อมเด่นเฮียบอยากกินอาจวนเวเวลาเสียงโตซิมเวเวฮิลายมุนักยาดิน practical ก็สักมาเบลอันนัวยาองไปหางอินะอันนัวยาองไปหางอินะเฮียอามานุบสักนาเป็นตัวป้าทุสุงเบกมาเฮียสุนเลจานอามาทูอังไงสุนมีเฮีนูนัสเสียเกอินาจานน้ำทุ่มองเกนินะบังจานโลจินจานโลสับจานมังเซจานมังหอยจานิตะเลตัวป้าผัดนาตัวในดิ่งทุปียางองเกนขินตาฮาเลลูยาบางยามเจ็ดตัวผัดนั้นองไปกิกดิ่งทูเตียตั้มปีตักตัวตกิไซมอกไอมันินพอลุเลไซลาสเดนผัดไอมันินสวดตักนาเพียงท้องกงเตกิหงมาเตจากก็พัศยันตกิบัวนะอิมันตรงนี้ตกิบัวนะมันทุพังอ่ะอามาสาองไปเดินโซเป็นตัวป้าทุ่งไอสุนแหลงจริงฮาเลลูยาลำกัดปังไงสุดตุงอาเต็งเนียลพอดิ่งเดียเนียลดิ่งใบลอยเวมีกิโลเตทูซุยโลดิ่งใบลอยเวมีหมอเตกำตัดบากำตัดโลเจียวดิ่งอาหุลปีอาใบลอยเวมันเตะเสียลปีนมีอาทุสิมโลเตตกิปอโลดิ่งเป็นอาใบปักกิโลฮีอาต้องตัวเข้มเป็นใบปักไอเนียลโซนั่นเองตัวป้าทุสงกิเดียดิ่งฮาเลลูยาพันนาลามนาเดียนนะตัวป้ากำมันลุงไงนามุนะกิเดียเลยฮังนี่ดังอินาสามุนะอิเกนไงฮันเจียมโลสักอิโซเทพอลีฮาเลลูยาอีฮันเจียมดิ่งเป็นตัวป้าไม้พาซอนดิ่งบางยามจีเลตัวป้ากำมาลินะตัวป้าไม้พาซอนเบลินในอุนลาอามาไม้พาซงนิลอุนเจเวฮาเลลูยาตัวป้าไม้พาซงขัดตัวป้าไม้พาซงนิลขัดทุเสียต่อมาดิ่งจำมันโลดิ่งหิไหมเทมันโลดิ่งหิไหมตัวบ้านมินทานางาตาเฮมอาจารย์นั่นยาบิลดอมันโลดิ่งอาฟงสวดจำมันโลดิ่งฟงอาหนเลยจงตัวป้ากำมัลตัวตุงโตนินหูปีนาทักอมเฮียมจะจงดิ่งหิมอกไอตักจังอ่ะสามุนทักอมเฮียมวอสิบลาทักอมเฮียมจะหงดิ่งไอมันนินทุเซนหลวมันโลดิ่งหิมอกฮีตัวตักจะตุงอาเข้มอินยาลจอนาดิ่งอินฮาเลลูยาอันนัวยาทุพิมาอามาอานบสักนาเป็นตัวปัทุสุงเบกมาตัวบามินทานางาตาเฮนอินบสักเป็นนามุนตัวปัทุสุงเบกมาตาเฮนสุนเลจานิงไงสุดเป็นมีคดีโลจินนาโลสับนาของอีเกเฮนล่ะอีเวงนุยเวงไปอินตุงอินนุยปาทุยเกเฮนล่ะฮาเลลูยาอิโซลุยเตทุกองเปเกเฮนล่ะนุฮักตั้งมาเตฮาเลลูยาวางไงอังไลกับปุ่มตาจีเวหังสันมุนม่วงโซลบังกะเฮตาฮาเลลูยาอีวางไงทักไอเจสุทูฮิตาเฮงตัวอีไงสุดนากาเลตัวบางไงสุนเตนนุยละมาเบลมาเตฮิตางนี่เป็นกันทุปีสมาโมฮิตางนี่ฮิตางนี่อิโซเลเบลอันไว้ละมาอักกิโซมิได้เวอันฮิตางนี่เป็นเดนักงจิตากิตุกัลเปียนี่เปอร์เซ็นต์ทุกเอ็นเวเวส่งกิตุกัลเทในพอดละวากิจิเทเวมาเตมีกิโลเตตกิปอลโลดิ้งนัวมาเกนเป็นมีทุสิมโลเตตกิปอลก็สุกดิ้งนัวมามีกิโลเตมีหมอเตกำเตมังกำตะโกจีดิ้งเป็นใบมากำตัดโลตักปีดิ้งเป็น practical งหิตาเลตุยงหิตากิปอลตักปีดิ้งเป็น practical งหิตามีทุสิมโลเตตกิปอลดิ้งของเนียลเจ้าดิ้งของเป็น practical งหิตาใบโลอายังบางอินโซสักดิ้งตัวป้าทุสุงะกิดเดียนันงโซสักดิ้งฮาเลลูยาตัวบ้านมินทานางาตาเฮงสดกัดมาหิตัวเป็นโม
เห็นนะลายสนุกตั้มปีตั้งลายในส่งเห็นนะอีหุ่นเบเด็กใครจะมอมินิงานเลียนมเลยตัวต่างนี่นะอาหุดีนะโจสวเลียนกันเฮวเกียรนะสุงะฮีทุกคำลายบุญมังเงยเกดิงฮีอาสุงะกิเกลทูเตเข้มเปิลตกิจุอินนักำตัดเทนดิ่งินซูนเลซานอินนัลุงไงไงดิ่งฮีจิฮาเลลูยากำตัดนามาซาโมลุงไงนามาซาโจสวเลียนกันนางกินเฮวเกียรนะสุงะฮิทุกคำลายบุสุงะดานินนักำตัดเทนดิ่งินลุงไงมาสดิ่งโมกำตัดมาสดิ่งจีลุงไงมาสดิ่งอจิมันินลาเตนมัดต่างขัดนาเลต่างนี่นาเป็นต่างนี่นามาสักโซเลงต่างขัดนาเป็นสูดียังจีนะตัวนี้นะองเงินเขียเฮงตัวบ้านโฮปีกิมเจตตาเฮงหอยสักเข็มเปกิโซฮิโลฮิมิงเตนหอยมาโวอาเมนอีเปียเข็มเปกิโซฮิโลฮิตัวนั้นจะอีโซนั่นดิ่งทุสิมเป็นเปอร์เซ็นต์ principal นั่นเองทีแกนุ่งเกนโนเตกงอิดบังอินโนเตขลักนักกีตัวองจีตัวเป็นอามา principal ไอเวอีโดองจีเจียวโลนังกงอิดนาเตลพอทียมเกนนังกงอิดบังอินน่าสุขำจังละองอิดนักคำนุจังละองอิดฮาเลลูยาตัวบ้านตัวงเตลสักนัวไม่เวอันนัตันนีละองอิดนัตันโจโลนักกิลวะตันเนกนี่จงองอิดตัวอิดนัตเตลตักคิดตักจังนังกงอิดดานเล่นมิดังเตจงนาอิดองจิปันอิตัวป้าพิมพ์เป็นตัวฮาเลลูยาตัวตักจังอินาฮิไลมุนะโจสวเลียนขัดอันเอวเกียนนาสุงะฮิทุกคำลายบุสุงะกิเกลทุกเข้มเปียวบังอินนักำตัดที่นาดิ่งินซูนเลซาอินนัลุงไงดิ่งฮิใจไปฮาเลลูยาลุงไงมาสโลปินกิมตัดเทโลดิ่งดานยัยกวยตัวมันนี่นะตัวป้าชุสุงมาตัวป้าพัดนาลาเตมาโตนักขุนมังเบงพดเวอิจิเป็นปัสเซียนกำมัลไลสังโรมันนาเลมพดเวสิงสังนัทโตตักเชียงนักขุกดินพดเวอิจิเป็นชักตัวงะเกตเลงอัลัมปีตดนาฮีฮาเลลูยาเบียกินองส่วนพดเวอิจินาเบียกินปัสเซียนกำมัลกิเกนเบียกินทุ่มมีแต่กิกายขอมินะพัดขอไม่มันตัวลายมนุษย์ส่วนพอดินอิจอาจีฮิยังตอนนี้จะเปลี่ยนเจเลสอมทุ่มเล็กกว่านี่ทุ่มนาสุงะตูปันโจเซฟอมเปียอามานัสิบอาโซอามานัสิบอาโซมีขัดฮีฮีอามาอีจิปมีตูปาอินโซมาตูปานามาอมปีนาเลตูปานามาขุดสุงะอาฮิเข้มเปียวอามาวันสักนาอาบอสปาอาตูปานมูฮีจิฮาเลลูยาตัวไลซ์โนสิมาตุงต่างนี่เตเกลหอยตักินอิบุเทนากาเลหอยตักินนับบุเทนากาเลซิมโซโลทุพาฮาเลลูยาทุพาจีเป็นซิมโซจังเบกิลไวเวอังซิมโซโลทุพาอิซิมเทนดิงาตัวป้าอีลัมปีอิสุยเทดิงาปิตักจุปีฮิทุมนาต่างทุมนาอามาเป็นลุยตุยลวงเกียกิสวนอามากาหุนินกาอัตเตวุลเงโลสิงกุงตกิบังฮีสิงกุงลิมลิมากิเกนตักเชียงทุ่มมีเตะกิเกนนายเดนีไลซันโดสุงะนิสุกวงกิเกนตักเชียงทุ่มมีเตะกิเกนนายฮีนุ่งอินาฮาร์เวสกับว่าปายากชุกเงินกอมนวมสลัวไกเวยาเบสตุมเตะโคสติกตุมเตะเป็นตัวปันบังดารามุสักยามจีเลอามาเตะเป็นตัวป้าห่วงสุงะกิสวนุอาปัลลีเลียอินฮาเลลูยาอาเบสตุมนาลิตุมนายดรัมเตตุมเจเจนาเป็นตัวป้าเบียกินเซบนาดิอากิจังเทตักเชียงอ่างตั้งเทดิ่งนาพิตักจุปีฮาเลลูยาตัวบันมาขัดกิมโฮปีกิมเจตาเฮนอินะทุมนาซิมคมนี้ขันนิทุมอามาเป็นลุยตุยลวงเกียอากิสวนซิมเววาเลกวยปัสเซนกามาซิมคมนี้กวกวงลุยซงินขัดนิทุมอามาเป็นลุยตุยลวงเกียอากิสวนอามากะหุนินกะอัตเตอวุลเงโลสิงกุงตกิบังเฮฮาเลลูยาถ้ากิงะมาไม่เวตัวเตกิกะเด่นนวมที่มองไงเวมีแต่ลบหลวงกิลบเด่นนวมจานเนี่ยเสียปันเกนมีเต้นหุลตักยังจีลายตักซงตัวปันนาอีดนาหังลุงดำลวยอาจิเด่นนวมวิเวฮิโลโมเลเบกบินฮาเลลูยาตัวนี้บัวซิมนวมเกตักกิจิตาเลนังอาขบังอาเด่นอีเวกเปียส่วนนนี้เรายามฮาเลลูยาตัวตักจะอัตุงอาตังนี่ตะเกลนับบุลเสียมนากาเลฮาเลลูยาตัวนี้บังจิเกยาเลมินจิตาเลนังอาดิงาข้าเสียงเราต้นไหนแต่นักกิจเป็นดิ่งสวกเด่นดิ่งเฮตัวบ้านมิถานังอาตาเฮกวงดิ่งตะเลนังอาดิงาฮาเลลูยาตัวบ้านข้าเสียงตัวอมปินังอาเด่นดิ่งอเวกปินซิมคอมเนี่ยมันสักเลียนเนียวอัตุงอาตะเกลทุพิโลมาไม่นักกิเกนี่ยังโฮมเซลอาจิงซอนนักเกนกิคุนลาอามาฮีนาเข้มตัวอามาไปมาฮีลีนาเล็กุกนาเบลมิกิโลเตทูวีเวฮีนาเกนลวดตำกูลเกชินีนาเกจงทางอะขอลเก่งเฮนา
ตัวบ้านโฮปิตาเฮนมิกโลเตทุทางอ่ะเก่งลุงง่ายๆเดียงอินทรงลุงง่ายตากสักเก่งฮาเลลูยาบางอย่างจะได้มินวมสักสองนวมมีอย่างฮาเลลูยาตัวไอ้ตักจังอ่ะยายเสียปาเตทุกคนง่ายสุนๆตัวบ้านหลับตกดังคนง่ายสุนๆเลยโอ้สักเก่งผู้ทรงหุ่นขัดลายอ่ะเตจิบังกิปันตักจังอ่ะมาเตเสียหงปินเกนโมกินอาไม้ตั้งปันเฮียเสียเกนผู้เป็นโมจะอันแต่โมเสียหงพิเทตะกิบังโมเสียเกนผู้เป็นโมขานานปอลเปียอาไม้เป็นอ่ะฮาเลลูยาทุกอย่างนะอาเมนอาชิโตเด่นเป็นฮิปานเฮวน่าเสพนี่ลูเฮียเลยมายาฮิดานากลามลำกะจีจีไอเวนี่ดังไปกินโมเสียเกนบุกเทจิลนาเป็นขานานปอลปีอาไม้เป็นนะตูเด่นนะตัวกะเทจิทุพังอามีเตลุทุลุงไงเลยชินฮาเลลูยาทุพังอาโลเตียเบลอามุนซงเปเวตโลดิ้งซองสักโลดิ้งทุปีสังฮาเลลูยาตัวนี้ตัวบันไม่มาขัดกิมทุบังเบตาเฮมทุบายสังกิมยาเลโฮมเซลาจงตัวปันตัวสักกิจิงโซอินาอิกิกุบขบตักเชียงอินาอลัมตังอินโฮปิกิมจัตตาเฮมนาบิตักลุงดำเมเลวอร์ชิปเตคุณเป็นนาตมวกเซียเซนตัวบามินปะตัวคอมเซียเซนี่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ราราบาราบาฮาเลลูยาจิงพาตุงปันจงอมดิ่งจังนะนักยาเตนเลนุลาจิงพานักกิจเสียเสียดิบเลยเอเมนฮาเลลูยาอินาเดดินะเสียปานาลายเสียงดงซิมสุงินะกระทั่งอามาเป็นบางเฮียมจิเลอามานบสังนาเป็นโตปาทุสุงเบกมาเฮียสุเลจานินอามาทูอ่างไอสุนเมียฮีจีฮาเลลูยาฮาเลลูยามีนวมใส่จีแต่เป็นกอดเตต้าอามาทัวไงสุนมีเตฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวจริงสังจงนัวไม่สังนาเป็นอีโตปาชุสุงเบงมาฮีฮาเลลูยาอะไรใส่หัดเวอีโอเตอีสุงท้าตัวเด็กตะกินะหัดเวอีโอไงเป็นตะองเจนะหัดเวอีโตปาปัดคอมนี่มั้งโอเค ready ได้ยังเลยขาดนี่จุ่มไปตัวจริงสังนะฮัสเสียงโทเกหงลงจริงอย่างนี้เอเมนฮัสเสียงโทบุญเป็นอย่างนี้ฮาเลลูยาหงกุมสุกิลลาเกมาหงลงจริงนะฮัดเบฮัสเสียงโทบัวคมนี้ฮาเลลูยาฮัสยังโทหงกุมสุกิฮิมุนาฮัสยังโทวหงลงอีฮิมุนาฮัสยังโทนาหงเซมีฮิมุนานาวังเล็ดนาหงลาHimuna da nakitui hong nulsaki Himuna lung sim not na hong kwani Himuna na tumana hong tapu Himuna Siang tawo nang to loi bang ma ite kenge siang tawo nang to loi bang ma yang te Himuna dam lo mi te
Himuna Tanemite Hong Hasaki Himuna Natunina Hong La Himuna Labnato Heisako Kansiang Tawo Namto Lohi Bangma Ite Gene Kansiang Tawo Namto Lohi Bangma Yang Te Himuna Himuna Hasyang Thong Hong Cung Su Hasyang Thong Himuna Hong Longi Hasyang Thong Hong Longi Himuna Hasyang Thong Na Hong Semi Hasyang Thong Na Hong Se Himuna Na Pangat Na Hong Lagi Himuna Na Pangat Na Hong Lagi Hasyang Tawo Nang To Lohi Pangma Te Hasyang To Nang To Lohi Nang To Lohi Pangma Yang Te Himuna Dana Kitu Himuna Dana Kitu Hong Dong Sa Himuna Lung Sim Nok Na Hong Kwani Lung Sim Nok Na Hong Kwan Natumana Mikim Tung Hong Laki Natumana Hong La Himuna Itna To Himuna Na Itna To Hey Hasyang Tawo Tawo Nang To Lohi Pangma Ite Gene Hasyang Tawo Nang To Lohi Pangma Yang Te Himuna Tam Lo Mi Te Himuna Tam Lo Mi Te Hong Dam Sa Amen Himuna Tam Ne Mi Te Hong Asaki Himuna Natunina Hong Lang Saki Himuna Labnato Hong Hei Sakin Tong Pa Hasyang Tawo Nang To Lohi Pangma Ite Hasyang Tawo Nang To Lohi Lohi
Siang thâu nang tô lô Hasiang tawo ng toloy Bamba Tiang Thế Hasiang thâu telam no hasiang thâu mua khom lại ni hasiang thâu Hasiang thâu nang tô lô Bamba Hasiang thâu nang tô lô Bamba Tiang Thế Hasiang thâu nang makmun kong piao hi tu jing sang ina nang maka ki khor khom dingi tu jing sang ina nang maka holim khom dingi tu jing sang ina nang mapa toy dingi tu jing sang ina nang manliang sak dingi na topa na mai no ya kong ki togi nang ma ke bunga kong suanu ki nang ma om na buda nang ma ke bunga kong suanu ki nang man na dei bang ina hong sem lai tai nang man na dei bang ina makai lai tai nang man na dei bang ina mi mal ki bang o pi tai nang ma onemte nang ma ho pi na onemte say shuru na kamong ya ki hallelujah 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 hasiang thâu nang ma muagin kan nei la hun khem po nang ma khu sunga thakin kia bin thu kong ngai noi to pa ka pasiano amen hallelujah khu te be ni to pa pasia se lai di hallelujah hallelujah hasiang thâu lo to bang ma hi thei lo hiang hasiang thâu lo to bang ma sem thei lo hiang hallelujah nagia te khat be na len lai la lo mo hasiang thâu ma mun pe ni mo nage ti di bo amen hallelujah hallelujah amen mun nanga ni tur khat om sang ina ito pa huang suan ni khat om bang ti nuam zo hi hallelujah ito pa huang suan yom man nuam pen pen hi hallelujah to pat ding a kilomito ba pat khom se se demo check Để thế dấu nghĩ thế mong nên nhớ để bị ổn lỡ để lòng ta cái lúc tâm tư cũng tan chảy để xin mà không thể đi đâu mà nắng chang ta đi khai sương ôm nắng tê à đi tu khá đơn giản đi chính dỗ làm cả thế gian dần cả thế về cả ngàn về nắng chang ta đi khai sương ôm nắng tê à đi tu khá đơn giản đi chính dỗ làm cả thế gian dần cả thế cả ngàn về nắng ôm là cái lưng sum na cái lưng ngược ai elo bên tô ba nằm hồng tiêu non gì đừng là na hồi về vì đâu bay na tấm em đi chơi đi đâu đi mong đây đâu để đi khi đâu nghịch na lưng tăng tô cũng phát thành một sự one two three đi khát sương ơi một đam mê đi tu phát sáng đi chinh dỗ làm cả thế giới cả
sense Kapteke Kamraike Nangona Kalungupenu Nangona Hallelujah Hey Mongedo Debi Ondo Kinongina Lundato Lundato Ilung simpiando da panconi Mongedo Mongedo Debi Ondo Kinongina Kinongina Lundato Lundato Isi Mongedo Mongedo Debi Ondo Kinongina Lundato Lundato Isi Nang Yang di kasumomi Kante mintu karung sang Akiting so Langka Tesem Kante Langai pe Nang yang di kasumomi Kante mintu karung sang Akiting so Langka Tesem Kante pe Langai pe Nang yang di kasumomi Kante mintu karung sang Akiting so Langka Tesem Kante pe Langai pe Nangona Mudanga umsa Nangona manopene taupa Hallelujah Hallelujah Ito ba na manuam beni hallelujah Ito ba patkom na di ito pa na umnapewa Hallelujah Kakain trong loang say Uli cơn Hakun ti nhảy lô Sen cài bông lại bác mặt Lung tay em lom nuôi mai Nàng ngom na Kakain ngom say Nàng ngom na Bêu Kakain ngom say Sule sana tôn tư hi Kê không nguồn na na Tông pha nâng ngom na Bêu wa Lung nông xoa ta nam hi Huan na e na Kiton na Ito ba pina so huan na e na Nghe đâu hi Hallelujah Nang ngom na Kakao Ngom sa hi Nang ngom na Bêu Kakao Ngom sa hi Sule sa na tô tư Kê ka muôn na Tông pha nang ngom na Bêu wa Lung nông xoa tăng nam hi Nang ma sung lo bung na ding nang om lo Sun kim ka lung du ben na San chia ka sa mang hi Nang om na Ka khai Oh nang om na Bêu Na Bêu Ka khai Ngom sa hi
na sungi tau pa. Hallelujah. Kanop sak na munuk tau pa. Kalunggul pen na munuk tau pa nang makapang beki. Kalunggul tau pa mintan na le hauk na te masake. Pil na siam na te masake tau pa. Kalunggul pen na tau pa nang mai nongom pina mun hi tau pa. Nang makapang manuam sa zungzung. Hallelujah. Yeah. Kanop sak pen kaut pen na khepung nong ho len pi iringo nông piak lưng nông na là cái chính nông nghĩ na muốn nâng ngã như từ cao ra nghi nâng tôi đi cả đông rồi nâng to thì con San chẳng nâng to hori mi na oku in sa sa noa mi nâng to kim nai sen se na ka tiêu zo sen se nâng to hori mi ka kha to nang kong bia nâng to oma noa mi. Hallelujah. Hey. Tan na hi kwal so ra hi hau na hi lo chin na hi toa khe to te sa Sung mau sang mẹ, ca dọn mau sang mẹ, nâng lung tang nghi cùng đang là đi tu cả ông sa nghi, nang tôi đi cả đông ngọn rồi. Cô mi nâng to san chẳng na sa san chẳng na holy living đâu ba to kinh nai sen se na ka thiên gió sen se nâng to holy mi cái khá to nâng cùng ya Nuam pede oh min tan na hike wal so na hi hau na hike lo chin na song hike toa khem peu te sa sắc bén masa nâng tăng hi thăng a tăng a đi tu ga sa đi nam to đi cả đôi nam to đi cả đôi loạn rồi muốn thăng a muốn thăng a đi tu ga sa đi
ho cái khá to nắm hura cái se to kinh na se no it na ka tem so se nam to holy we cái khá to don't pa không đi sa chân nang to holy đi nang to ki nai đi nang to ki holy na ka ten so sem se nang to holy đi cái kha to hong ra cái se đi cái to pa to ki không đi ama to holy không đi ni tư cao nang to ni Katong munduam zoe munjang Munanga nitul ka om sangini Nang to ni katong munduam zoe Lucy kaya mo munjanga munjanga nitul ka om sangini Nang to ni katong munduam zoe munjanga nitul ka om sangini nang to ni katong munduam zoe nang to Komi sungkal nang to ki komi sa nang to holy mi na o kum ken za luani to pa nang to inai sen sen ni na ka tel sok sen sen nang to holy mi ka khan lo nang kong bia to amma no hallelujah nang to omma no pene do fa kalungu penamunu lung no kitna omnamu na ke bunga hey nang to holy namu nang to nai namu nang to thuk so ki ko namu nom se sem se mung tong pa mun tang ni tul kha dom sa nang ma in su mi kha dom nom so hallelujah nang ma om na ma sunga to pa ka khau tayin nang mai nangom pina sungma kamayu tayin
sung bên ông hi Hallelujah Hallelujah Tàu pa nang ma công liên sắc nang beng ma phát ting na kilom hi tàu pa nang beng ma pa tôi đi na kilom hi nang beng ma biak di na kilom hi Hallelujah Lung đam tàu pa nang ngom na cái khát nuam sa hi su lệ ra to tu ke kamwa na na nang om na bel nang om na cái khát nuam sa hi su lệ ra to tu ke kamwa hạt về lại nang om na bel nang om na bel cái khát vang sa hi su lệ ra ton tu đi ke nang om na bel nang om na bel nang om na bel cái khát vang sa hi lệ ra na con tu ni ke kamwa na nang om na pe ke khai lam sa hi amen su lệ ra na con tu ni ke kamwa na hát lên nang om na pe nang om na
Hey,
có sao có sâu ôi mấy cây chân ai sự lô mấy cây cần xây mấy cần trái đây ta ha ha hey ho ho hey ha hey ha ha ai chạy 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 ai chạy lại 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 hey chạy đây chạy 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 hey ha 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 hey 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 ôi sao sao ôi cái lô mấy cái sao cái cái sao cái cha hey ra cha hey cái cha hey ha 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 hey hey ha hey hey cha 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 cái lô này ta hey ha hey ha hey chạy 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 ôi đây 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 cha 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 hey ra cha hey hey ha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  hey hey cái lô phải cái số chạy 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 hey ha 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 hey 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 pa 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 hey cha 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 hey cái la hey ha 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 hey hey cái lô mày có cái gì đấy cha hey cái la đi cha đấy cha hey cái cha hey nó cha hey cái la cha hey cái la pa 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 hey ha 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 hey cái gì đấy hey cha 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 hey cha hey da da hey da da hey da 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 hey cha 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 hey ha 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 hey phát ra lại đi hey cha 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 hey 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 cha cha hey cha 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 pa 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 hey cái lò cái say hey da da hey ara hey ara hey ara hey da da hey cái lò cái say hey cái lò cái say cái này hey cái cha hey da da hey ha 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 hey ho hey ora pa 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 hey da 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 hey hey ha ha pa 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 hey cha hey cái cha hey ha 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 hey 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 bao đất chạy la la chạy cái số mày cái la hey ha ha hey ha hey ha hey ho hey ha chạy lỗ này cái xe đi ta sao phải lại chạy chạy hey ha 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 chạy xuống ba tôi chạy xuống nhận đơn hey ha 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 hey hey chạy hey cha cha hey chạy cái lỗ này chạy hey hey da da chạy xuống nhận đơn chạy xuống ba tôi hey da da hey da da hey hey da da hey da da hey da hey cha cha hey cha cha hey da da hey cái lỗ này có thể sai mấy cái lỗ này anh mấy cái lỗ này cái cha hey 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 ha ha hey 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 da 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 hey cái lỗ hey sa sa hey cha cha hey cha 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 hey cha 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 hey cha ra hey ha ha hey hey cái lỗ ra mấy cái lỗ mấy cái say hey cái cha hey hey ha hey ha hey ha ara ta da da hey da da ara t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 a hey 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 ha hey ha hey ha hey da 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 hey da da hey ha hey cái sa ba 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 hey cha hey ha hey ha hey da la hey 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 sa sa ba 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 hey ha ha hey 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 ha ora pa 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 ya ra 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 ta ya ra pa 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 hey la ra hey sa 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 ra ta pa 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 ha ra pa hey ra hey ha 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 hey cái la cái sự hey ra hey ha ha hey ha hey hey cái hey cái sa
Hallelujah. Hey, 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 hey,
Hey,
Giêsu nang mahangin kasuak tao hi Giêsu nang malia madam lau taturin Giêsu tadam tahi Giêsu nang mahangin akian jemikendo kipel tahi Giêsu nang mahangin lamen na bekendo lamen na tangata hi Nong sem sak na de ke jim lo to palung dam lo on kadam zo hi kasuak ta zo hi ka ha tu hi nang maswa to pa oh minta na pa ko na kento Giêsu nang man pang tain nang ma kong pa to yu hi nang ma kong lian sa ko hi kai thai to pun nang ma phat na kong tiao hi amen ahoy ben na hi amen phat na sang ben nga ding nang dang man kilom hi amen pa toy na khen to nang mang tiao amen si na len zo na tho ki kum pi pa na hi amen o to pa no mom pi na ko te lai sanga na nong sem na nang ma om pinate chi teng mo sa kong nga sang yan ay manin na talong nam na kong kauhi amen kung pa sa Isu kami suwangin lung nam na ko na may pasok nung kaya purunta kong may kapasyano amen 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 Hallelujah Hallelujah Iswak na yagway Aswak na teong siya lari kanitum Hallelujah Panakem to ito pan tang ton tung tahen Hallelujah Nagyate kya lomo to pasungan nuam takay mato nakichidivong Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Ito panza sa worship team tayo song ina. Media tayo shot ito panza saksem-sem tahen. Sa taong nil saksem-sem tahen. Hallelujah. Ito pa kakadami kalung simdami. Kapumpidami damchi takin kadami pula khom zazani khanitum. Ito pa o kakadamhi. Kalung simdamhi. Kapumpidamhi. Damchi takin kadamhi kadvelai to pa o kakhadamhi kalungsimdamhi kapumpidamhi damchi takin kadamhi kadvelai to pa o kakhadamhi kalungsimdamhi kapumpidamhi damchi takin kadamhi khutbagi to pa to zani hallelujah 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 praise the Lord nuam loma mai mato na lomo dengan nung tun chi la kag yan nung tule tun na mai suak ke banget lo na ke sen ba no suak sem te hoi sem te na ke chinget ba amen nuam loma mai mato in tunila ihuntam pitakom mok ven pau le hangina huntam ping tung to zel ding tuing sang ihan chiam te khia le han chiam te khia han chiam ma te asia te bang hak zo lo pi piang nui san chi ai choi ze ne na thu pi thei lua to pai na thu pam tiak sak ta hen ki khop chil na jing sang nai koi pat chil lian hi na zanita khasyang thon na sem nuam saloma ma itak cha khol thei lo ki khol mai hi ta ma te som le ni hi tak chiang hin khat to ka ki tua ka le kalai sai ki khop pen mai ka le mai le to pan thu pam pya heno han cham tan nu te pa te nuak tang wal te zong inai tan ho te kwa makim khat tunga i han chiama to palungula biaken jing sang nai ko lap dingin nakki thoi nakki gin nung pai khiana tung tonin to pa khan tuni nong luang ya hela hallelujah nadam lo namunong long lian nong dam sakta hen praise the Lord kha song khalang pai te to pa nong dam sak ding hi lung sim thanem pai te to pai na khat vayong long dinga na thang hat kik ding hi pum pinam lo te jai suleman na dam na tunin to pa na thagin nga sak ding hi khut beng to pam pinam wa khom lai ni hallelujah hallelujah isya pai za tak mama in mama isya pa hi songin amale apol te to panung sa sang ma nuak tang vala tang zang ma to pa alom ma te hong ding hen la khazi ga kapte khut ben na to muak sia sia ni hallelujah khat velai khut ben na to khazi ga kapte muak sia sia la di praise the Lord amen nak pita kena lung damang untuk sakik bole nuam lo ma hange
tampi te sumpanina isya pasya genina hong na gen zel Malaysia amlaya kabil kha amang thelu pen bangyam chile Jesu pen ikhang tang thung khel pa hi itang thutang na sakpai bahangyam chile che ke bang Jesu min piang thak keina Jesu nei lo hileng vai veda ka khwa wa che ve man phal bi khong tak che pon ten teng dingina naw pokom dingin i khut i jelle ve ya pol khat bang len kom dingin za khong ki tep mai dingina me jing sang phal bi oi khom khong a kium lin let di himayin Jesu inei khang ma ham phaluang Jesu inei khang ma am pha pen tiam chi pen am la ya gen chi kang gen hi mo kai a hi tak pi hi mo hallelujah Jesu hangin kilom lo pipi a kilom Jesu hangin a hoi lo pipi a hoi atangte Jesu hangin a kilo pipi no adik atangte yang praise the Lord to pen kabil kha mang thei lo aman ong gena na khong polit let ding in za khong tep ding achi pen again pen kamit khai na bol pongai ve ama ding dana asam sao ding na naw poding ina mate ina ai jong tun to panong khel sakin anun tak na Jesu na yakipanin Malaysia ipol pia ding ina ipol piwang edanga amin ki thei lo zenin sia gen pu pol pi ki zen ina ipol pi minigen tak ja ko man na thei lo mai zen ai ve hi tuinap tuito to pa mai pha zon na mun tampite sangina ko zong nanak tel maman zani tom chi khan mang ki gen khapakina mate aman mang na phok khanon lo to pa hallelujah la le plai taka ko project tha khat veng ki phel sak ngi tak chianga ong kilak sakina boi ma ma kai ve wa ai zon tun to panong sa sakin USA gama amen USA gama zong mun tuam pai koi khan lo na mu koi hanga tun Malaysia to panong puak ki kin khang no te to na se taka khan lo nai por pya tungi mo praise the Lord tua sang ip to papa se min thana pa to na khem tang ton tung ta he tua pasien khut be na pelai ni tua pasien ong ina phat lai ni hallelujah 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 isya pama ma jong to panong za sak sem satang ni sang ya den la kal thaka om pina thak ta ki mu hen la sen na thak da satang ni na thak alam tang to pa wang le na te chi ki mu den ta hen nuam ma ma hange tampi gen nuam ma ma ngina ai zong ina dengai gen ma bangin nek khomom lai to da chiang ina sia pai na sep ding si haute thunge sangna tuam vai tuam ma kai na ring zong om la ei manina tuina abanina pai ni ina tuam ma deuin tuni je se pol pi a khat ve kong ki khop na ya chi um khaya mo khodong lam di vo yo ma le he pi na to je se pol pi ka khat ve kong ki khop na hi a che pe man khodong lam di vo wa anunga khado me ung dingolom kwai ta wa koma tang wal ten mai na plek sa wale hi lama nung swak phei lai dia tom chik ilama na khwa hi songina mo hina namina hi songin tangwal mo papi mo chi te hi songina Malaysia nung tun zo sot hiam son nai lo hiam nung ki gen na din Jesu min tong zo nung cái kamen pen dai swan mong he na dai swan mung mo kapian na khwa pen ling thuk chang bang teng sam lai papi mo tangwal lai mo kalai sai nak pitakina lung damai khang no amoy ming me khato panung puake Malaysia nung tun do sot na ya to lo nai ke khabang za paita ni bang za paita ako ma paita no solo nai lo padan mo long damai le hi Malaysia koi tengam na ya bang vengam na ya to la tak ya hi chara sa me na hi lo maluri om tu ni ya da man sara lama pai pheding hilai mo charas pan maluria om maluri panayang ki khomin ding chang daman sara pai di lai mo na salwa chem to pan tu pang piak sakta hen tuni nong ki khop pen nang pen milu hinon lo mai kala ki pana mitha kinon lo mai kala ki pana milu hi tamok nai ve to ta chengang kino set ke le dong ei ke bang sem thir asia khong se pi dia tang wali nge kho chi seu dia hallelujah to pan tu pang petan na swak ta ya le nuam na sa ya ki khop sok ta mai nge amen to pan tu pang peta hen deng chen dong to pa khan long lai ding swak ta sem din praise the Lord na to ki ko le lung dam ma
dengina kamu wat sia luai ten kwan nung mu khaleng kilom vio sia luai ten kwan eng ding divo na ve kun na de ve kun ding divo khut bina to mu khom sia sia ni sia luai te ki mu lo sot pi to pai na tu ni ong khangiet ama mai phajong ding sia pa sia gen jong ngai ma jong pai jong i khading ma te na nak pi takina lungdam hang to pai na sia luai ten kon thu pam tiak sakta hen a thei songom ding a thei lo songom ding ni dang ina ama pen special programของปัสยามินพันนาตัวมของตักเจียงama lowa ipol pia vai ki hom thelo besaida bual tuige ya chide taka ong sa zia pasyaminพันนาตัวมาapang zia sia lua hi chia thakinan gen no minge to pai na thu pam tiak sakta hen khaile abana paini na chas khoya te hi zongin thuzak sakna upate tungpanai zongina department kimnupi te tungpan khang amale akizomin hong ding hanga tua sunga tua tengiman kitak chiang ina thupasan hun upate na hun khatung la kale tua kichang siapan job sakle mate ina siapan job sakhen la sep dingam ding pol khat teng tua tenga manung makahen la tua kitak jena thupasan huna chi bangina azom to swakhini iwai khem tu khot bina tom wakhom zia ni
Shalom. Nang wangin dam na kanei che phat na la ong sa church choir te to pan ong zat sak sem ta hen. Khai le tu ni na ong ki khom thak te zong a thei nai lo yo ma le zong don ding tui te in tunga that ni na omina tui buk te azang nom yo ma le zong in dung lam le in tung lam azong zat thei ding hi chi thu zak sak nang nei ma sanwa ming tu ni na upa te upa khampu le upa thangpu ong ding to ma sa hen lan ina tunin bang sem no mi hiam chi le I pol pi na in ma hi isia pa sia hao to pa thu pa to ama ong len san ding hi tai manina mo ama te tunga I na lak nuam hi manina isia pa ong ding to hen lan sia hao ong ding to hen lan hi tengaขุดเป็นอาตุมอกคนนี้บางทุเฮียมสิเลยอาทิตย์เราย่อมขากเจนเจนอาเลเสียหาวเตอินกวนตัวปาเกียลนาอมบังอินะอามาองเลงตัดดิ่งฮิตายมันอินะอินมาไม่เสียปาฮิตเงาซงตัวปาดิ่งมาองปังไอเตองมักกะยาองอิดทูองฮิลทูองเง็ดสักอากิสัมบังองหูตอนตุงsiapa in na ila na le tupa ipiak na ina za tak na to puan lai san sil sak nom hiang mo imana le upa tegelina siapa puan lai san sil sak nang nei sakeno khut bet na to mok je je niลุงดำมาไม่อุปาตะเกียส่งหม้อตุยนะเสียนุมานะปิลวางไงไม่เตะสัมปานี่มาส่งอามาส่งกาตัวเห็นล้านนูเตลำปันนะนูอิดลุนโตเสียมาจิงปีเซนปีเดียงกาตัวโวเสียมาจึงพิยมที่ลอยเลยนุ่นยังนั่งไปไม่เลยนุ่นยังตองอิเสียนูซงอีนาหลักนัวมีมันนี่นะอิเสียปาเบกปาตอยนะเดินเชียงนี่นะอิเสียนูมังเงลคาเลหังเสียฮาวินกำคัดกำนี่องเจ๊กดึงไอเชียงมอตัวเด้งอุลอยเฟอีน่าอามาเป็นอิเสียปาลุงดำมาหังเอเลเสียเตนูปามออินะอิเสียนูซงอามาเซปเทบังอินะเสียปาหูเบกฮิโลอินะอิปอลปีอาดิงอินซงกัลส่วนนามาปันนาตัมปีองในสักินะปากส่วนเตฮิตะเลมอลุงดำซงกิโกมันเมลโลอาปากเตหอยมานาปีอามาตุงะกำคัดกำนี้นางอนลุงดำกิโกมันโลเซลอินะอามากิมเลตอลสิโลมออามาเซียมนาเตองเปเคียองกิเปเคียอินะปัสยานาดิงเลยปอลปีเตอาดิงอินะนาเปตะกินมังปังให้มันนะอามาซงอีนาอิงไงนาอิละนาฮีนะตัวเตเป็นจีทำอบังทำเฮ็ดเลวินะฮางอีนาเตอินาอิละนาจีไอมันนะลุงดำตะกินังสานสังมันซงนักปีนลุงดำฮีตัวนะเสียปาหุนไปพ้นนี่ล้านหม้อมันเสพดึงบังอำเละตัวเตองเกลตัวพเทนเอาหม้อเสียปาขุดเป็นนาตัวมวงนี่เลยนัวไม่มาตกวยตุนีทุบายสังกิมยานวมตะเกยนักกิจเววอลเล่นักยังอาเตกยังอ่ะอิตาปามาอิมาส่งคอมินอามาเลียนสักเลหังลุงกิมนาดิงจังเลตักอิตาปาเรหัมสโลลวะฮีฮาเลลูยาข
kale kadikit na ding in kwan sunga da na ding anop na ding iminam sung ipol piso anop na di to pa di ham salaw luahi tuni ni to pa kya inop sak na pe ton tung tahen napitak lung damina siya genzong muak nuamina ama low pa kay temo na siya hautin kwan zom sok vet ni na mo to na den chang siya gen to ding khom sak nuam hangina ama zo puan teng mo to na tuni tukha birthday teng siawin na group ang post teng happy ta na khurung lam sun wale na khud lam zizia zumlo kalai sai na selwa na happy ta kina ong ding vo nom na upan khud beng zia ne guai July kha swak teng mo kalai sa kalom nu dong na pa ve mangil dek tak na selwe ka July kha mel te hoi thei ta ke hoi ta ken senwa na nak pi tak lung dam to tom lo lu chin pai pe pak bo isya pai nga comment ma to he pi ta ma yang ki wal mai bo mo ni dang hida ni na he pi bang min kyat khalo yom le zong ang tang tak inung pai bo pol mi ten thupang pai vat ding mo he pi ta te chin na pan naw na bek pi wa te pan hunong ki pe zo lo ai changa mo te chin na pan naw nong ding pe bo le pai pe bo kalai sai ko bena pizza zania bibite lam ngang yat ding kalai sai nuam pi jong pa mo aselwai amin ki gel khalo te yom zan zan lang pai pen mong pai pe vo to pa ding te china pan na hi kalai sai na selwa kwal pi te pa ta kwam lai non lo mo in tunga Sunday school na bang tela ka por kadom khain china happy birthday chidini le nanui yo samwe wa happy birthday khabe chilai ni khani tu happy birthday na china ludam ta hen chom ni na china ludam ta hen kum sot piong damun chini kum sot pi ong dam un amen na chwe wa no amen in bek pini khut te zal pain mote siate na tubang piak sakhe no siate upate pai vo inge na rin moto tubang piak sak bole khani thum thungen khom ni hallelujah to ba sian lung da munge tu ni ina pol pi sunga to pa July kha swakhem pe ong ki khom te lo te jong zai shumda ba ka piao hi tu ni hilai muna to pa ong ding si sia ina chidam na ludam na ong piak sak to pa te chipan na ina na maya na piak buk siang do to pa te chi pangin amau tengina July kha swakhem pe te tang di ong din sak si sia we ong dam sak pasien na to long dam to pa kum tampi dam ta he achiao lu dam ta hen he kum thak sunga na hoina tampia mu kumui ta hen nang ma suak ta in nuam sa in alung sima kha apum piu dam chi takina dam kumong suak sak ta in ama teu wangen la to pa zuen vai to ki hong hen la o to pa basiana se ba bol na te wa mai phanga in akuan suakwan to na vai kwan na vai chi na nom pinanga ta hen mi mal khat kim te to na chupa atak inong tung sak ta in to Sunday school na bang te la ka isong ina to pa tuning ki khom te lo mi mal khat kim te la ka isong ina July kha suak mi mal khat kim te tunga to pa na happy na chupa atak inong tung sak ta in Jesu min to mi mal khat kim te chupa ka pengya tu hi khan sawin sidamin ludamin na to pa nang ma thus sunga nuam sak chi takin nuam sak kumong suak sak ta in badai kum tampi te to pa don zo din sidam nang piak sak ta in Jesu min to chupa pian tung e sa onung ta ka bia ka basiano Amen. Happy birthday chini khabai lai. Happy birthday napi tak lung dam. To pan to bang pia heno. July kha te na melo song hoi thei mama e. Ko January kha te sang hoi zo chi. Napi tak tepi tu na siapa mo te. Paul pi minto zo puan sil sak no man sia David le. Sedang tanu sia saken la happy takinas sema siang le sia hau dong ka to mai vo happy takin mo no USA dia top nai tai te mo ko beng zia ni guai ko beng zia ni ikip leitung lama ding ikipa toy the na sang pen hi mo kipa toy the na sang pen ilung dam lai po pi bu pi na kabe khut beng zia ni guai ong buak kha chu pa te ong buak leitung chu pa te akipa vek pi na imuak na ikip sak na Zesia Paul pi da luang khit lui te tu dong ma da sak lai to pan hallelujah amen man dei tang na zai sak vo
เอ้ยไปบริษัทมาสั่งเฮ้เสียเปียงจริงนี่ลุงดำไม่เละลุงดำคนแบ่งเสียเนี่ยกว่าลุงดำไม่เละเสียเปียงเป็นสีโมกันไปหมดเลยนาพิตักลุงดำอุปาเตตุงะนุพิมากายเตตุงไอซงหมดตัวฮาวายอมมิมาขัดกิมตัวบันจุบังเปียเฮนเอ็นะอ๋อปอลเปียบที่งมกิมมาเด้เอ็นะขันกิเกนี่นะนักเห็นเซลพดมายิงมาตัวหางในหุ่นตาไม่มันนี่นะไม่กันละมาสมดีอย่างจีมาตัวโอ้เสียหาวเตทุงเอ็ดนาเสียปันนั่งในสักหินจิมหอกไอตักเสียงเสียปันในสักเอาอีเดียมาตัวคุณเป็นนักตัวมวกลายนี้เลยไปดูดักนะมาตัวอินตุงไอเลนวามห้องไอ้กำทุมนาเนสวิลเวนมั้งเสียแต่แรงเทียแต่นับพิตักลุงน้ำห้องกันนะเสียนบอยน์เนี่ยข้อมาฮีจงเสียหาวเตทุงเอ็ดนายจงเสียนกันเบลมุนดังที่เละสางโลดิ้งไอ้ยังจะเสียเป็นอีพอลปีมาไอเตะเสียนะสางหิงตัวไอ้เกเละอินเตะปัสตามนาเล็กเนี่ยคอมเป็นไงโลอินะเสพดิ้งเตียมาเสพดิ้งบางอาสิบองมานาเซมสวักจิดานฮีครูเซบอลดิ้งเกสพังอินจงไอ้ยังตัวนี้ฮิไลมุนเป็นก็มาไอ้มีดังอมโลอินเตะมาหิมันมาตัวหางฮีจิตัวเห็นน้ำหังเสียหาวเป็นกูตัวอมคอมหินะอินขัดสุงะสอดไปปีตะกอมคอมมานูปาภาษาอินมากะลุงสิมงสุขมาเซลเป็นนะมาเป็นเฮียเก็บอมลายปักกิ่งปักสันนาเซมินะข้าไปตัวจันบุคงนาเซมภาษานาเซมสาขาที่อันบุคงกิเปจิเป็นจีดานไอลุงสิมงลองมาเมนยังตัวปานินะอาหุนจินเจียงนะอีพอลเปียเสียดิ้งนะอาหุนจินเจียงตัวปานองก็อย่าเห็นมันลุงดำยังฮาเลลูยาตัวเห็นนะตัวปานตัวอินทรงมาบ้านนะที่จังต้นปีปัสเซียนี่นะน้ำเอาต้นปีสวกลายดิ้งองค์การส่วนปีสวกดิ้งอาเมนอเมริกาจงองจังดิ้งฮาเลลูยาฮิมุนาอิขาขันโลนาเตฮิมุนาปัสเซียนอีนาเตปสวกสวกดิ้งอาเมนฮาเลลูยาอเมริกาคอยตุนเจียงนุ่มกิสลวยเจียงปัสเซียนเกมังเกลเทมไอเป็นตัวดิ้งฮิโลวินะตัวปลาหอยนาเกนสวกสวกดิ้งตัวปลานองเดฮีนี่นะนกก็จะจัดในบ่วงสามินทุกข์สักจิรันมั้งลองไปตัวบ่เลยไปตัวบ่เลยนั่นปั่นไปตัวเดียวนะเสมาก็จะสิทธิ์เซนมั้งหอยจิตากาหอยยูเตฮาเลลูยาต่างปีเตของนักเซตจัดมาตสามไอ้เกี่ยวลายของเงาปังหินตุนนักเซตจะปารานูโตนาปนะเตลโนมอเห็นนะต่างปีช่วยสไปน์น่ะล้อเพียฮะเทโลจะเสียนวมสลัวยังหัวแต่งจงหม้อปัสเซียนมีตำปีตะกอมเขาปีเตวเลนาวจงอมินเตาไปนังดอนตัวเหียดีไอ้หม้อมุนทักขัดกิปัดดิ้งเชียงอีดิบขัดก็เวหม้อเก็บังกะเลนกวนขัดไปกระรุมสงอวันตรงมีเตกกมิดขากวดตรงกลางย่ำเสียเลยเสียคำโน้เลยเสียทางขั้นตอนตรงกลางไงถ้ามุนขัดตัวน่ะอีเลนดิ้งเชียงมาบ้านตัวปั๊มมาบ้านทักเก่าสวนยังไกลเตจีนะยังตัวไปน่ะตัวองมปีน่ะไม่เตองกิลังสักเหน่ะตัวเห็นนะโน้ตงตุงครูเซอินเน่น่ะเป็นตัวเลี้ยนดิ้งมั้งที่แต่งเชงเลี้ยนตัวแรงเลี้ยนดิ้งไงมั้งที่บางสันนี่ท่านเลี้ยนดูเป็นอ๋อเห็นนะตัวเห็นนะที่รับเลี้ยนไม่เตกิมูขามาเลเซียกิมูขาจงนักปีตะกันลงดำตัวคิดเตะเกยเป็นเจียแรงตูสามนอนเราดิ้งเงินบอลลูนกินเปียงดิ้งเห็นนะก็เป็นในข้าศึกไปกี่กำไลมาเอาตัวมั้งเห็นนะนี่ตัวดานเห็นนะนักกิมูนุ่งเอ้สี่ตัวเห็นนะเรียกพินาดิ่งตัวนี้เสียแต่เราปะเต็งกะตัวละทุ่งไอ้สักนี่นะน้องจงดิ่งตัวเล่นุ่งละมาแต่จงดิ่งตัวละทุ่งไอ้สักนะอเลียนเป็นไม่แต่เสพเททุ่งไอ้สักนะเห็นตัวคิดจังสุบเลยไปเขาต้องนับเปียกนับป่วยเลยวันกี่ถอยนะดิ่งหม้อสองผสมนี่ใจจงกินไปเทตัวคิดแต่หัวละมาจงวันตั้มเปลวใหม่นะเบลงเก็ตอย่าเบลงเก็ตอัลโมเอลเบลงเก็ตเป็นพวกกี่แล้วฉันกี่บางกี่เลยสักลายอาสาเทป่วยนะว่ากี่สิเราเปลวมาแล้วเห็นนะapa diเราจีของหนุ่มจ้อยมั้งอาสาของเด็กสุกเกยน้องวันกี่พวกเบลลายตัวปลายเรื่องหลายสาเปลวมาเห็นนะตัวเห็นนะตัวแต่พอหัวน้ำมาจงวันตั้มปีตะกอมมั้ง
เห็นนะยังบูตตะปอลไอ้เพย์ตัวมกองตะปอลเวลแล้วมาจอนักเปียนเห็นตัวตะปอลเวลพวกเทจ้ะตัวจะเกี่ยมันสปานะแค่ดับขัดเลยมองหัวแล้วมาเตะปอลก็ขัดเลยกับพวกลักดิ้งหลายอย่างกระลอมเต้นอ่ะแค่ดับมองเลยสันน้องว่าปีเกย์ใส่ที่มือโจเลยจะหนาวปังแสงรูดปีซ้อมเกย์แบบอุดเล่นเราหนาวปังใส่ที่มือเราสินะว่ามุนขัดตะเกียบเขี้ยมองนุ่มซ้ำเลยมูข้อมูเชียวเจ้าหนาวปังใส่รูดไปนี่สิของเล่มตักซ้ำเลยไว้เจียงอ่ะเห็นนะตัวปานองตนปีดิ่งอเมนฮาเลลูยาฮิเชียงองมาไก่ปัสยันนำมาบานยังโอลิมจีตัวปานองตนปีดิ่งเจเสียมังกิลเลวดิ่งฮิลายาทวงเอสสักเตมังกิลเลวดิ่งอเมนตัวเห็นนะตัวปานยมมุมดาวทุบางเฮทุบางปีดิ่งบางเป้าของเขาตัวเป้าจะลิละสังกัดดิ่งตุนที่ตั้งยมพักเป็นโจเป้าเลยเสียมบางเป้าเลยเสียมดิ่งไหนมั่งตัวเห็นนะทวงเอสสักเจียนี่กันนะตอมนางขุมดิ่งมั่งฮาเลลูยาฮาเลลูยาลาบะชักบาบะกะบะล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 าบะเฮชักบะลาบะลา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 ปะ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 บะชักบะบะลาบะกะบะตัวปานตาเตนังมันต้นเปียวตัวปานตาเตนกวนนังมันมะกะยาวตัวปานังมันลำละกาวตัวปะไอไม่กะลาบะชิกิลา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 บะบะกะบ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 ะกะบะลาบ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 ะเฮชักบะลาบะกะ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 บะกะชิกิบุระบะลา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 บะบะอาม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 าฮาเลลูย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 าโอ้ฮาเลลูยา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 โอ้ฮาเลลูยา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 ลาบาสิกิบุรีโอ้ฮาเลลูยาอาเมนฮิจังดงเต้าป่าฮิจังดงเต้าป่าเกยนงต้นปีดิงกว่าฮิเลลกายาฮิจังดงเต้าป่านองต้นปีนาดิงินกายอินกวานปีเตโซกว่าฮิเลลกว่าฮิเลลลาฮิยาโมชาวเตนกวนเต้าป่ามาเลเซียเลยตั้งนังมันหุ่นสตาอินตุยนะUSAเลยตั้งจวนดีกว่าเหมันินมอสินจอสวดตรงอัฐาติลาหางอินจีน่ะตัวปานังมันจอสวดฐานเปียกบังอินะอามาเตวนังมันหนสังเงียตายอาตุนตุนนามุนว่านังมันอมเปียเงียตายอามาเตตุกิสุขาดิ่งปอลปีอินควันมีมัลกิมินจงทุพางะตาเฮตัวปานาปังเตสังปิเตอุนาวจงกำนวมตุนเชียงเอ็นะเลยตุงเสียเทนะตัมปิตะกมาตัวเตตอนุนตานาวกิสุขาลวินะนังมาหิมุนะayat na sa teo pom vil valina nang ma kep na am nyat na dingin sai shum in to thapa ka pia wo hi mereka gamatun naw hangin nang ma min thang ta hen mi tampi ti ading thupa dingin nang man thupang piak sak ta in ataten kon nun ta na valeng tuan na ding te ki panai jong moto te ki panai jong in vai khem pewa aki hak tan bang ma om nyat lawa mazan nyat na to panang madong piak sak ta in nu setting Paul pile to pa hilai mon ta te jong ahuna chin chiang jong amau te jong to panang malam pi hon sa rin lung dam na kong ko hi ta ten kon nun ta na te jesu mi to pa pian thong nong to pa o amen
ใครเลยอีลุงละดำอีลุงละแรงไอ้ทรงอสอดโลแรงลายถึงฮาเลลูยา praise the Lord นะแรงจะดึงที่มาอย่างงี้ตัว gospel ลงไปแต่ต้องUSA มาเลเซียมาจีสมเซลังงี้นะอิน USA ตัวปามินาพัดคอมกิกจะลายดึงอย่างงี้เสาเต้นควันตัวทรงกิมุกิเงียดดึงฮาเลลูยานัวมังงี้นะดึงตักจังงี้นะเสาเต้นควันนี่นะมาเด้นะอลุงดำมาเนาพอพิมิเตตัวอินันควงลุยนาอบาดเดลฮีนักกิกอมคอมเงยง่ายอลิมมาเช่นเขาสวยสงวักเดมุฮีก็ตัดจังกิขบมันจังนะคำมาดิ้งกิไว้หอมมีนะไอ้ปอดพิจารณาเลเวลไอ้คำมาดิ้งกิไว้หอมไม่ตัดจะอายะปายันเน่งหยัดดิ้งเหลาลงหยัดลุงมวงตะกันเนี่ยดิ้งฮาเลลูยาตัวตัดจังกันงานไหนเลยตัวจีของกิตุเราดิ้งยังตัวสองกินนมปางมาอันเนี่ยของจังยังตีดอนเขาจะบ่อยงี้แกเสียเลยจ้ะมั้งเต้เห็นตอมตากิกวางเซลให้ยังนะตัวเต็งมันคิดดักเตะขังโนเตซงคอมเลียนนี่นะอึ้งเสเดียวมั้งเต้ตัวเต็งกรุ๊ปตัวมุนอึ้งจีเต็งน้ำมังปะเดียมมุนลาตัวแต่จังนะเบียกินปวดดิ้งเตะปวดคอมดิ้งอีมันตักเจงตัวนี้เป็นอาคัดเวจิงสังในก้อยกิขบนี้หมอกไอเจงอีกิเจ็บนาเต็งเด็กตักเด้งเจงลำลัวตัวปามินพันลัวเสียดเลยซงนั่งอิเมกับอินานุงกิเซมนาสังโตปาพาดานักขิตุยาล้วนนาโคลาล้วนนาเป็นหอยซอยหมอกายาเลลุยาตัวเต็งโตปูดูลัวไปเพย์ดิ้งนะเอแคมราแมนเต้นมันกับจิตตะกับดินมันกิใส่ดิ้งหิ้งเหียนหมอกายเวตัวเป็นกิขบตัวจังโมเอ็นกิขบขบนายนะเบียกินานาเสพเต็งมันตักจังนะตัวหุ่นซงสังคมดิ้งยังจีซงกิเกนัวมังตัวตักจังนะไมค์กัลซันีนี่ตักเป็นขังโนเตซานักทุ่งเอ็ดอหิมันนี่นะท่าซันนี่ฮาเลลูยาเนี่ยตัวสองหันเจมมาคุลเซลดิ้งฮีนะข้างนอกมาใครแต่น้องจะสักกี่กินจินอันหุ่นดิ้งไม่แต่อันที่ดังสังนะสองอโซซอสองฮิตเฮียหางนะจิงสังในกว่ากี่หอมดิ้งฮิโมกิจะในกุของเงินทุ่งเงินมันโมกเลยหังนะทุ่งเงินสวกตำรถอย่างนี้แต่โมเบียกินสุงหุ่นปีไปสุงนะจีของไอ้ตักเตะตัวสองสักกี่กุเลงสักสักนาดานุตัวดานี่นะอิมันโตเดียมดิ้งจีสองกี่แกนนัวมังเอตัวฮีนะดิ้งจังมาเละอบานะไปโตไลน์นี่นะเอ็นทุบสานหุ่นเสียวินังมาไก่สักนาดิ้งนะเจสุมิโตสัมินีเล่เลเปอร์เซ็นต์นะทุพังเปียนะจูนค่ากอลโซเปียขัดทักจุเลยค่าทักซิเซตนุงตาเปอร์เซ็นต์เละอเมริกาปนังไปเสียเตเข้มเปียวตัวส่งอินะปอลไปมีชิดำตั้งกายตัวเบียกเปอร์เซ็นต์นะมินทันนาเละป้าตัวน่าตั้งมาสตาเฮนหนาวสวกของส่งมีนะจะตัวว่าหนาวสวกดิ้งนังคันเลียนขายแต่ต้องทุงเงินนาพองนี่สิตัวแกนนอมยังไงนะอยู่นี่เบียกเปียงนาฮิจังอิมันขิตักเสียงไงนะนี่สาโตเบียกเปียงนาเป็นหัวมีมันนี่นะตัวไม้นะเด่นดิ้งกีกนนเกยคันเล่งเสียแกนไอ้ทรงเสียรวยไอ้ทรงไงนะปัสสางขายป่าเตมอองดิ่งที่ว่าก็อินกวนของกิมนี่ห้วยนะเอ็มซอมเลงาเอ็มบล็อกซอมเลงาก็ขบเงยไงลายตุหุพอคงไงเสียรวยเตกูปอลินข้าดมใกล้เชียงวัวตัวนักกิมุเทยมออินกวนกิมังกิคอมใกล้มนุนาตัวปลาตัวกระหลงก็ดามิสว่าลำลังมอเอ็มบล็อกซอมเลงาขอมีนานวมกิสมามาองสิตัวแกนนวมปักยังไงเลยทะเลทุภาษาหนูนะกายคอมดิ้งนะป้าทองเบียกเสียมอมเทลอยมันนี่นะป้ากินได้สร้างเอ็นก้อนปีปางไปปั้นละป้าทางกินคูบป้ากาบจัดทางเอามาเต็งไปเห็นลาเป็นปัสเซียนกิเฮลนาแนวชิอมโลชินักกิงุนลาลายเสียงทอกงซิมดิ้งลายเสียงทอกงซิมขิดเชียงนี่นะลาไซนะสุมพิกายคมนาในสกายคมนาในดิ้งหังต่างต้มนาโตตัวปลาจะต่างนาโตดินสายนะตัวคิดโตปลาขุดสงอาบนาในนี้
บางหางยามชีเลอิโตปาเจสุจงหาวมานาปีอินอามาซอนนาโตโนเตมีหาวนาสวะเทนาดีงุนโนเตหางอินมิซองอินหงกิโบละหิมันอินอิโตปาเจสุคริสหงอีดนาบังซาตะกินเลียนเฮียมจิทูนาเทยูฮีอิโตปาองค์กิเปียกเขียนนาหางอินเอเตนหาวนาอิงาตุนีนะเปเคเซียจะเทอินโซมาคัตเตมิเซนเตจิตเปียกนาเตข้าซีไอตัวมเตตาเลนเตเลอันปัลเตอิเปเคเซียจะเทียอินนาอิโกอิเนนาอินเตซงตูปานองเก็บสักเฮลลาดำนาทุพาอิจัดเจียนาดิ่งเลข้าซีกัมอาใจเซมดิ่งตูปานทุพาอินในสาเตงองเปียกสักตาเฮนลาสัพพนีนะตัวคิดเสียงนะอาบนาเนนี่นาดงบเลปัสยันเคลนาแนวชิอมโลโลสุงะอันเตมินคินโซสุงะอันเตมินคินโซมิกิมเซปเทดีงอมาไงดีเวโตปานสาปัสยันหงสาตัวอันเตอลาดิงปัสยันเฮนาเดวจีอมมินทันนาเฮานาทรงเกนเฮานาทรงเกนใจสุมินสวงนาเซมเลคำลูกูนางาดิงฮีนางาดิงฮีโตปาอินาฮงกอยนามุนเดวินกวนมันเทฮาองกอยปะฮางินปีนีอาบาดงบังไงโลอาเซียนที่เฮนาเดวที่องโลมินทันนาเฮานาทรงเกลเซซูมีสวานาเซมเลคำลูกูนางาดิงนาคุมพิองซองอาคุมฮงซองเซมโซโลกุนองตุนเชียทุ่งเอ็นนาโตโตมาอาดีกาลนาซิมเทไลเบเบปัสยันที่เฮนาเดวซีอมโลมินทันนาเอานาทรงเกลเซซูมีสวางานาเซมเลคำลูกูนางาดิเลงฮักสันนาเดวเซียนมิเซมนาเซมิโซคิเนจิตตานาเซมพันตาพาหิตาหงชาตันจีปัสยันที่เฮนาเดวที่องโลมินทันนาเอานาทรงเกลเซซูมีสวางานาเซมเลคำลูกูนางาดิงตูปาอีดังหงกอย
เตตัวปาคุสุงอาซาตังนาตัวอามนี่ตัวปาบาเซียนนางมาอินเลยตุงมีเข้มเปียนองอีตานาตาปาในสุนตัวปานองเปียอากูเต้นสวตังนางอินโคตรเขียนนางอินลุงดำนาทูเตเกนินนางมหากินาเฮานาจิดำนาลุดำนานองเปียกมันเนี่ยตุงอลุงดำเมนเมนกงปาต่ออยู่ฮีตัวปากุมขัดสุงต้นตุงเตละกะขกุกกุมลังเสียงนองต้นปีอาจุไลข้าเสียงตัวปาเปเสียนนองกาลกะสังมันเนี่ยตุงมินทันนาปาตัวนาแค่เปียวตังตาอินจินถูกงเงินเงียตุฮีตัวปาเปเสียลุงดำมุงนาเซปเทนาดิงลำปีเตนองหนสกัดจิดำนาเตนองปีอาkarena sem naupan kanga usso makate misente ay song ina talente chit piak nate anpal te khasi ay tuam te le donghu te tunina nakhus sunga kong apua to babasian na vadung kong hakte hongil la na tate amau te to kituak na sak na hau na to kituak na sak amau te lunggul na to kituak tina tupa dam kimina to pa ang piak sakila hau na tupa pil na tupa siam na tupa ay song ina piak zo sem na le nang mahoy na te amu sem na ong suak sangyat tain to papasian bek tham loy na paking to na mai phang song ai aswan ya kum thak adon sian usan mungai song ina tang siam lian dal sian isa ngai song ina pa de victim te zai shumin da tupa ka pia uhi akum thak sung wa no swa sem hella nang ma pa toy na no swa in agamla anai panin aket tak siang in nang ma lim le mel sunin kum sot khak sot o to pa khan sau na lung nam na suwa tang anga le chidam na thupa hau na thupa anga na ta teng suak sangyat ta in nei pi na te tunga lung dam ko in nei sa kem pe na kusunga Jesus Christ min suangin thupa pen kong ap ki kui to pa pasiano amen tung dam ma mai le vek pi tunga tuking ne le Bekian nang makai sak siau tungai zongina na pita ilung adama abekiam mal khat kim zong to paina aza zakhari nong arsang yata hen khaile lung damangina ihun teng siagen ama isia pa hun penin aman tua sunga ki samasak bangamate na makai hen lahi pen gospel pai chi bekilo ina dengagen ma banga onggen pian cha khasedek dek kai ve en bahangiam chi le ama agos velong paidan khada gen som ziaw hina apol piang chia kik danung paidana kingai sun lo hiama chiman dek ta hina mate ithe ina ndong masa sa deng chang let song pe ding keman pen ding e na sia pa sia gen pen Malaysia amlaya abang chimia ki thea le tuang dong masa kwa yang no thungen ngen sia pa ki the hi mo kai ve sia gen pu che thungen ngen pa mo hi mo ki hallelujahตัวหินะทุ่งเงินตัวป้าไม้พาส่งหินะกำตัวเป้าสังโหลเตนงอนส่งมาแต่จานถ้าไปทุ่งเงินปีนงะอินาจีของแต่เจ้ามาตรงปนินะทำปีมุนาฮีอินเกียดิงินะเสียขัดบังเบคิโลหินะโอขัดมาบังเฮนะจานิตากังจีแต่ของเป็นไม่นายโมแต่งะนุ่งขังโนเตกะจีขาวอาจีแต่ของบังมาฮิโลตัวแต่ของวัลสุกมันตาเฮนะก็เป็นนี่ดังละมาเฮ้ยจีของอาปางเงี้ยนะมาเต้นะเดวิดนังก้อยละมาไปบอลเชปมกิสมัยจังจักกิกจีของอีกแกนะทุมังตะกากิสุยเลยขับตัวหุ่นของอีกคิดตัวล้วนเลยส่งกิลวงเยอะยังตัวเตเปเนี่ยดิงหอยไงสุนกิกตัวเราคุมนี่คุมจุ่มคุมซ้อมบังไปเลยคุมงาคุมเตลเซมดิงโอ้กยาดิงอามันพอเป็นนี่จะเป็นเตลดิงในเว็บว่าฮาเลลูยาตัวแกเลยมีของกี่ต่อมน้ำซ้ำโลเอโมกี่หางน้ำซ้ำโลมาแต่ของปนัดอย่างงี้ของมากี่เงี้ยเรื่องอันนวมเห็นนะองค์กี่ทุยกำจะเป็นองค์กี่ลัวฮิสอยาเลลูยาตัวแต่จังจานิตักตอมจิขันของจังกี่นั่นหนุ่ยจังตัวแต่ของไม่นายพี่บังไม่โลปอดพิมินตัวบ่ลงสุยจิงสังขังโนเตทะลอบลัวปอดเปียว่าสุยแกมาดันลงกิมโลเฮอีตายเว้เห็นนะบ้าหางเป็นเบียกนังหลับนุ่งกระจิวเป็นกิลับโลตายตักเชียงเบียกนานวมนอนโลมาเด้นะตัวกิปันนี่ปีนี้เปียกมาบ่ลุงกิสุยนอนโลฮาเลลูยาปัสนิลาสุยแต่นงอนจงกิจเห็นนี่ปีนี้เปียกมาไปขี้เกนักกิจเห็นต่อไปในเสียไปนังนักขาเห็นแกนนี่จะเลี้ยงตำลัวมาอีนะมาแต่แกนนอนแกนี่นะอามาหุ่นเป็นนี่นะตัวมันนินโตปานงเคลสักนาเบลจงงอยเซม
smart ama pen ni dang pek pana asyang tho nyet samsi tun belong pokeina zamzia poden in mo na siapa pen ki zot hi si san nyet siang tho nyat mai in nungak tang walai nungang gen le ka phok bak pen sema sang boy na tua en naw pangtena lung tang lim heart ichi ji pen me de to akan zel pen nu to pen bang pen ke connect chill na sema sang boy nong puakin siapa puakina amana kandan di thailo ai changa ke yong pia David hi kang sino koida na ki kang yam chin ka kanu le siapa pen siam mama pen jasan me bol siam chi taka siam to hi ena ken to kang ina chi khang ma de anungak tang wala jong hon khat ma ki thei ngai ngai hi ong ina nungak jong khat ve ka ho ki to kha om ngei ena siapan nang gelo wa gel mok pe ma yo ki bang hello ma chi nang san chi khang na nei thai na di chi ye da wa on la hi na ma te tom hi enong yit ma ina ông đây sang mà nông tai nộp le zong tai tha zong ông pia ông thui le zong thui lên cái ya ding ina ka sia khat bang bek hello in ka sangam ka u khat bang ma hi chi zong ma te to ta changang pai phera ke ka lung nuam lo bang nak ki sab bang om yam khau na de yam but na de yam na de za man le sak ding ka che hi na ki sam lo ki ching ta chi ke in zani ronga ki ching che changa amanong nial cha to le na burong piao ka che hin ma speak up ya tua chi te hilo ke ya dinga pen no wadi jong tampi to pa to nakinai nau so ringa in ke ya dinga mi to ki bang thelo mo kai chianga sia tua pen alo thelo but bang dik pen na yam kho aki sam khat be a hi nuam ke hi na mate ai zong a to pan tu pam piak sakin ei piak ding ki ching lota hi mo kina to lungdam yang amanung hom za ding hi praise the Lord hello moment hallelujah na bi talung dam hey toy mani na khasiang thoi muak nan khat ve ong khom zia lai phot din ye khut beng zia ni ho hallelujah hallelujah tuina khasiang dona zat ding sia pale ei te lai zanang sening to pa khasiang du khut beng na muak na hun ape ni ye khut beng zia akitu akira Yung damang ele David dal aman kay kita ba di manakyaw bang kisam na yam ziho ya tuwag ding mai na nungak kay ko sunga nungak kem be ban ho pin to lak pa na hoy pen ra ba ten pi na amale si kay kham naมาแต่ก็ตั้งถูเป็นได้ตรงซีมาสั่งจะกินมังเงือกเทเราเด้งสีดานเห็นนะอันนี้เราของเราตุยแก่ยี่นะตุยเด้งใบหีที่แต่งอมลายจงอันในคอมเลี้ยงขำขินแต่ละเนี่ยเอ็นนัดดูเลยนัดดูเกลือไปเขี้ยนายดานเงาของกิจเห็นอันนี้เด้งอะไรบ้าเรากินตายจะยิบหลาหลายจะเอ็นสีดานนี่เลยจะหนุ่มสโลเสียดูมอดูเกลือเนี่ยดูละเน้นละดูเกลือละเอ็นดอนเกลือปุสวาก็ไปเขี้ยวกิจเห็นเบียกินเวลอันแนงน้ำบุญประเสียนกิจพันน้ำบุญทุกเงี้ยน้ำบุญในเชียงอ่ะเห็นนะขัดเบบังกระพอกเป็นอามาเป็นที่เกณฑ์ตัวเบลอันนี้แหละตัวต้องกษัตริย์เก้าหนอโลบางอะไรขนมกษัตริย์หนอโลน่าเป็นเสียท่อนแหละมุงบอยแบบต้มเกี่ยวมั้งเสียท่อนสั่งเสียสามมาเด็กครูเซบอลหรือขัดเบสามีเลยอ่ะฉันกันดอนสั่งเจจ้ามุงบอยเบลสบายตรงปนาลาสายนะมาสามีเบตัวเลยอันกระทุ่มวัวกันเนี่ยเขาบอกเลยกันงาซาบัลคาเกี่ยเป็นด่าแล้วมาตัวเลยเสียท่อนนึงไปนะครับนั่นนี่จันเลยเกี่ยนไอแพดเสียเกี่ยนไอแพดเสียตัวเลยมุงบอยบางอะไรขัดเอาเงินมาไปนะครับนั่นนี่จันเลยบางอะไรเกี่ยน่ะสมบอมแต่งอาชีพมาบังมาสิวนะมาตะเกียบเป็นกษีมานั่งอ๋อน่ะวันน่ะหอมขี้แหนมอ่ะสีดานเห็นนะเบียกินเป็นสวะตันหนังยันหนามุนหีอเมนอันในเรื่องตรงริมเงาที่ไหม
ตัวคิดเจียงทุ่งเงินเรื่องของนัวมจานถ้าไปทุ่งเงินจะจิดานนี่นะอันนั้นมานามุนเห็นนะของตุนขากเจียงเห็นนะของตุนกิกตักเตะนักปีตักนักสวกตายเดินภาษานี่พัดสุงเงินนัวมสังเกตยังไงไว้เห็นนะเสียตังกาตัวพอดีบ่เสียตังเลจีตังกาตัวพอดีสามารถจริงนู้จงภาษาสักปักเวผมไม่เต็มตัวคิดแต่เสียรวยเตะเป็นการกวนปีตักดักเห็นนะมาเป็นตัวนี้มุนกำลังปีปันลงไปหิเงินลุนเสนมเตะเสียรวยแต่น้องไปนักปีตักกันลงดำมุงมาเป็นครูเสกของแต่ก็จะเสียของในเจียงจะเสียครูเสกของในเจียงเห็นนะเป็นไซด์ดับเบิลตัวใหญ่เละมาตัวล้าเละก็ขัดไปบางอินกวนก็สักขอบเป็นตัวปากเตหวงเดียมมาสิแกนเสียท้องกิมิลาก็ได้มาขัดตัวลาสักขอมไงนะมาอินกวนปีเตฮีกิมูเทนักพิทักษ์ลงดำเดินจะตอบดังงากโซไว้เละกิมูน้อมลายหั่งสิตัวเงินน้อมไงอินะตัวเดินเจียงกันนะยาเสียแต่งลาขัดสักเดิมนี่ที่เราโม่เช้าเหลียงตะเดียจะโน้ตเสียปอยลาวสั่งหนาวอจิดานนี่กันนะตัวนี้นะบางลาสะดิ้งยำจีเล่บางลาลดงานว่านอนปีดันเกดียงจีหนาวยะนั่งเอานะมาไอเกลเลยลาขัดนาเตลุนลาที่บางอ่ะโอเคการเราเกมเดี๋ยวโม่ตัวข้างโน้ตเตส่งกระสักเซลหินนะตัวหินนะตัวไม้นะไม่แต่โน้ตถึงเย็นตัวโน้ตขันนี่แล้วโม่สามารถสิงลงไปสมัยนะฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวปานะอิทุเงินนาเตงดองอินะกูของอีตัวมฮิโลวีนกูตุงอาหอยตัวมฮิโลวีนอีเวกปีตุงอาตัวปาหอยาไอซงอินะตัวปาเลมเกลนากูตุงอาคิสิงตายมันอินะองทุงเอสักเข้มเปียวตุงอาขันนาปัสยันตุงอาลุงดามินอันนี้นาอาทุงเอสักเข้มเปียวเตตุงเละเสียเสียมาเตะทรงอินะความมาเชียตุงะกะลุงอุดำฮีสิตัวองแกนัวมงเอตัวปานมีมัลกิมทุปังปตาเฮนจอหังเลียนขัดอันเอลซอมเลกุกนาอัตปาเจสุคริสหางอินะเอเตตุงะทุพาอบานนี่น้องเปียฮีสตัวเป็นเจสุคริสหางอินะทุพางะเตละกะขัดเฮียตัวเชียงอินะจอหังเลียนซอมเลกุกนาสุงะเกยไปเลี้ยงโนเตอดิ่งหอยจะดิ่งฮีเสียอีมันเนี่ยนะจุไหนกูไปเลี้ยงกูว่าดิ่งสร้างอินโนว่าดิ่งจะหอยจะเทดิ่งคิดสุยเสียจะดิ่งเฮียงสิตัวอังเกนนัวมิงเอตัวเชียงนาตูนี่ละซอมเลยนี่ไล่นะขบพี่เตอไปขัดนะลุงเกมาเกยุนลุงเกมาเกยุนตัวไปนั่นนี่ขัดนี่ตักจังไปสักดิ่งฮีอาชีเป็นนี่ขัดนี่อาชีเป็นองตุงดิ่งฮีตายมันเนี่ยนะกว่ามาเต็กลุงเกลาดิ่งฮังตัวป้าสงอาจุงทุกข้าอามาไม้ผ้าสงอามาตกิเลมาอามาไม้ผ้างาหนักเละตัวปานไอเตตัวตัวป้าอลุงกิมหนักเละบองน้อยเละควายจุตุยบางอลวนนากามาองปวกดิ่งฮีสินะจอสวเลกาเลปีกามมาลมมาบางอินะตัวป้ายนะองกิจวิสักเจียดิ่งสิดิ่งไอสงอินะโอพีดิ่งตัวจงตัวปานองซัมเจียไอมันเนี่ยนะตัวปานอิมเวกปีนะฮิลายมุนปะเนี่ยนะจวสไอซงนะกำตัวมาแรงเสียดิ่งนะตัวปานมีมัลกิมทุพังเปตาเฮนลุงนำมาไม่เลยตอมคัดถูกกันไหมนะมั่วอีนะตัวปานี่ตันเจียงองค์การส่วนปีนะตัวปาอีองละถูจีเดียงเฮียมกะลุงซิมซุงกะลุงกุลจีจเดียงเฮียมขัดจานิตากินเนี่ยปะเปาเรียนเปาจีนุจึงตุงตอนปะเนี่ยนะตัวปาอินะลักหิมันินตัวเทนวมเต้นอามาวิดีโอกิริกอดเอ็นมั่วตัวนางไอกิกเลวจินบางเฮียมจีเลอิปัสเซียนเป็นกิมุเทโลวหิมันินมานาเซมอหิปัสเซียนนาเซมเตเป็นอิดมาดิ้งไอมิหิงจีเลสาตัวชะเนมนาตัมปีตักจงอมดิ้งกิสามิสักจงอมดิ้งอายังเป็นอิดนาเป็นเทตัวเราดิ้งมั่วอิดเวดิ้งเฮียงจีตัวกะลุงกุลนาอุนะยาเสียเตตุนีนะไม่แต่ฮิจังกะตุนเทในดิงุนปาปเซียนอามาสันปาปเซียนนี่ยังเฮปีนาฮิจิตัวเละกันูกับปากะอุกันเอาเตขปีตุยปิวเลนเอาปอดปิมีเตนงทุงเอสังนาวฮิจิเลตัวฮิจังนี่นะดุนยาไม่แต่ฮิเขาสวยเสียงเขาสวยเนี่ยดิ้งจ้าองค์วันสัก
นุพิมากายเตเลอาเซียมาบอลเข้มเปียวเตตุงเลอาดิยากินเฮียฮิไลมุนาเมเตปัสยานาอาเซียมาฮีนาเซตตะกันนาเซปสักปาเลมเตนุเดเตอินกวนตุงอานาปิตะกินลงดำมาองจีเลปอลปิวป้าดีพาร์ตเมนต์เข้มเปียวตุงอาซงนักปิตะกินลงดำองซันดิสคูลเสียมาเตตุงอาซงนักปิตะกินลงดำองเขาเตน่าอินปันเบกินกตาเตียวปัตตาเทโลไกมานุนฮิไลมุนปันนีน่าองปัตตาสักินไม่ได้ซันดิสคูลฮิตาเลHLC สังปันฮิตาเลโมองปัตตาสักินตุยน้ำเทโลหางินดิเชมริสินเตเลกูเรียทีมเตตัวงส่งนักพิทักษ์ลงดำมาองจีมอตัวแกนวมเองตัวจ้างยินะเดน่าอิจิมาบางยินฮิไลเสียเกนโตกอมขบไลน์นะส่งเสียววนางองกิเปเคดีเวจีคุณเงาวินะยังกูลำปันกะกีนาโลนาอุโตฮิเชียงไปพักเราจีนี่มออินาลงตังเขาส่งเลตุงมิดพิลลัวจีนี่อินาตัวปันยินกัตป้าองนุเสียตุงต้นปันยินะอุดอินอุดตะเกยแรงเป็นนัตการกิบานตังก็ฮิมันนะตัวไปนะตัวซงตัวลำดังสาองตัวไปอีหอยนาอมโลอีพิลนาอมโลอีเสียมนาอมเกยมาตะเลไม่แต่ตัวปันองเจนาเป็นลำดังสาเลตัวปาตุงกะลงดำกูนาไว้มันนี่ตัวไล่ตะกิไลมุนำเทลวงินเสียมงปีเตเสียมงปีตัวซงไม่แต่เสียมงปีเลเสียมาเสียเลียนบอยตัวไล่ตะกินเสียเลียนบอยเสียเดวิดอามาเอาเต็งชุมอีน่าซงไม่แต่กูฮิบางยีน่าเสียเตเสียกิจึงตัวปานองสามหิมาเลยสมมุนดังน่ะไปอุ่นองชิเปียวมาโลเมื่อนะภาษาน่ะเสียบขอบนาสุงะกัดจินโลนาวตั้มพิตาก็แม่นะขัดเวจังบางก็บางกินยำเขียดโจเวลโลก็อินควนเกียกิปันไม่แต่อายังมาเสียเต้นกินยำเขียดตะกินะองการส่วนเพียงต้นปีโตยนะตัวซองนักปีตะกิลงดำองแต่มันเห็นหลายมุนปันนิงมเทโลวะฮีเสียมุงปีมาตุงาซงลงดำอินกวนอุตปันชุปามเปียกสักไหลมุนปันนินจะต่างนากับเปียอุฮีจิงเงินนวมองตัวคิดจังอิเสียปีปาเสียเงินปูมะซงกูเตชุปามเป็นยังงาตัวปันโซลีอจิงยาทิงให้ขังโนเตยุดคมใบเตซงให้อาศิเซนอามาเบลเกลปงฮิสุริเมกาเดียงจีนะเกลินเกนเบลกาอุบนะบางยามจีเลก็อินกวนขัดยังงาตัวปันปัวขี้จางไงสุนเงียดมั่วบางครั้งจีเลลกดองคิดเดียวจังกะลุงซิมซาเสียปาตกเขียวขายนะเสียวฮิมาลิเซียมไปเลจินหอินเตเจียมองโดนเลจินหอินเตเจียอะตัวมินแกเลี้ยงตัวเฮนะตัวปันตางตุงสักลงดำมะโมตัวมันนี่นะอามาซาเยนะลุงตัวเต็งเสียเตมกะลุงดำโกนาอุเลปัสยันกะจะต่างนาเลยมาเตะกยินนักกะจะต่างนาจิตาเขลวางินเฮลายบโนขัดองซานสักินเสียเงินพุนซานสักมาใส่ยินตัวจังเสียมงพิมเทลวางินนะเสียมงพิตางินเนี่ยนุ่นยังโอ้ไม่มันเห็นมั้นุ่นยังยินองซานสักินกะชิดดินมั้ก็อูยินะจิเดองเปียกสักเงินจิตัวจังนุ่นยังไปเอาเลยจังเซเลียนบอยตัวไล่ตักเองมาอิสิเนียพาสต้าไม่ได้ก็คิดจังเห็นนะเสียเดวิดคิดจังเสียทางตาก็คิดจังเสียมาเสียทางตาหมดตุนก็คิดจังเสียมาจึงโนลงดำไม่เลยส่งเปียกซักกับอูส่งลงดำไม่นะฮีเป็นไม่แต่มีมาลามาเอ็ดตัวมนบนาบางจิฮิโลตัวคิดจังในอิสระนบนาจิฮิโลนะปัสยานิซาต่างนาไม่แต่อิเสียมาซาเตเสียเงินพัวอิส่งยินเสียมุงเปียอิส่งยินอามาเป็นองปัตตายินเปียกเขียนนาต้องปัตตาเงียตุมอตัวเป็นก็อุ่นกว่านี่นะกันในอิซาซาอุโตโนเตในอิซาเบลเนโลนะยังกันในอิซาซาอุโตกิสินโตฮิองจิตัวเล่
ให้ปอดปีทุตอมคัดแกนนมปักยังไงตัวนี้เป็นแต่ไม่นี่อ๋อไม่สักไม่วันละให้ปอดปีกะลุจีลินเป็นให้ลายมุนะกี่คอมอะไรสนัดตุยนะเกยเป็นลุงยิ้มลัวลุงละเม็ดนาเบยจีนี่อมไม่นะตัวเลเสียแกนปุยนะซัลมอนีนะซัลมอนเป็นตัวดองมังยิลเทลนตัวบางยามจีเลโมนาไม่สักนะถุยนะนังโมนาไม่สักเลเจสุนังทรงโมนาไม่สักหิมันนังทรงมีโมนาไม่สักกูที่จีนะตัวเจียงอเกนไปขิลงกอกจะใจมีปิดแต่งกอกเสียตัวเป็นเกยงจีดานังไงสุเนโมตัวลายปันนี่นะตัวปันองสวกตะสักตัวขัดตัวปันกะลุงดำนะตัวคิดจังมาเลเซียกับตุนุจังนี่นะตัวลายอินตูหุนฮิลเปียวมาตูหุนด้านนี่โลโมอินบุบลับในเป็นทรงโตมีนะนาวปังนาวเนนเตอินสาบดิ่งเดโลจีหิงยัดตัวจะสินคำลัวจานขอทรงยิมุเทโลตัวเล่ถุงเงินินคำเล่กะลุงซิมสุงะนเสียเป้าหูพีอินจีขัดองสวกแกมอนักสนายทรงอินนนบนายทรงนเสียป้าโกโลดิ่งในยามจีขัดองสวกไอ้จ้าเสียเงินผู้หูเขาจังอ่ะขานขัดเบลออกมาเวนมอยังเทโลโมโนนาวปังนี่ตัวฮิเวนฮิมอกเวนอ่ะองเจียมทุนเงินพัดโวจีนะตัวเป็นมังยิลเทียโลมอกะลุงดำมะเยนะกะลุงดำมะมาเยนะค่ะตัวอาเมาตัวเป็นคาสกิของอมตัวจังนล้วนเต็นตุงปักขมงตุงมวนทางนี้นะเสียในดิ่งจังอ่ะกูมุนดังอ่ะกิบยังมออินตัวลายมุนะเสียรวยเตนูป้าไอ้ทรงเงินภาษาเตโตอมคอมินเสียรวยเตนูป้าทรงตัวนิ่งเคลเทมันนักปิดตะกินลงดำมาองอามาทรงเวนกัดกังอาเทในเดียงว่าเสียรวยเตนูป้าเลมวนทางนี้นะไปยุ่นเจียงฮันทอนี่นะมอตัวโตฮิเจียงตัวปานองต้นปีฮิชีเลตัวฮิเจียงฮิอีปอลปีกงใบข้างนบเจ้าจังเสียเงินตุงปานินกำลังเงี้ยเทโลบางยามจีเล่หุมเซลของเป็นทดาจีบางฮิเทเงี้ยโลอาจีเป็นมังเงี้ยเทโลแอมกาตุนจีละหุมเซลไปทดาจีของเกยถูบางนี้เลยปอลปีปันส่งฮอลเขียดเดียงฮิเจียมาอามานาจีนอมนาเป็นประเสียนทูสวจิตตักเดียงเบียกินเบกาวอร์ชิปสนีนี่จีของเบกิโลนี่ปีนี่จีของเบกิโลเฮ้ยกว่ามามูโลนะหุมเซลนะจีตักเลยตัวปันเป็นหนังทุพังเป็นเดียงฮีจีนะหุมเซลของไปแล้วจีบางฮิตเทเงียโลจีนะมั่วยินนวมสมามายังอิเสียเตเป็นกาลกับเตมาบางเงินมานวมเปลวไม่อินตัวจังอ่ะเขาส่งสั่งก่อเปเขาอินก่อนจีดานีนะตัวคิดจังกงใบครั้งนอไปเฮียอิทุบุลพวมบางอินไม่เต้โจมีเตตุนวิเซนอมบางอินอีปอลปีโจมีเตตุนตุนนาลุงดำนาทูเกนินปัสยันสุงาขาคันโลนาเพียงสักเดียงชิมาบางอินทูเงินนากระตุนตุนนามุนัวตัวบังกสวสเทนเดียงูอมังทังขาเตมาอีตาไม่เต้อมังทังขาตั้มปีกำมัดเทนเดียวทูเงินนำพอกุนละตัวคิดจังกงหุ่นนมีเลเบลนุเซนไปนั่นเล่นมลาสักคมเนี่ยชีนะอายังสนนดะไม่นุ่งเงินนะกงใบข้างนบุบางยามจีเล่ตัวฟิลิปเตอีลาไม่ได้กิสับเต็งกิสับเนยเก่งอาชีมั่วอีกิสับเป็นบักยินฮีเลบางยามจีเลคำเลงูนกิสัมมาคันีจีดำนากิสัมมาคันีตัวคิดจังยินซุมเล่ไปกิสัมมาคันีมาไปเดียงUNมาบ้านคนเดียงจีของน้องกิสัมคันีไม้ผ้าจีของน้องกิสัมขมานีมั่วอายังอีกิสับเป็นเฮเลเจซูเบกอหินามั่วตัวเป็นยงใบข้างนัวมิงตัวคิดจังใบข้างนัวมุงนักสักทุนุจังอินะจงเจซูเบกมามิส่วนนี่นะนักสวนตันตะเลจุนโตปันเป็นเนี่ยงวลโจปีเวดีงาอีกิสับตักไอนะฮีเลเจสุฮีจิมอกูอินกวนก็กิสับตักกูเจสุอหิมันเนี่ยนะตัวฟิลิปเตอีลาเป็นฮีนะมอของสักนอปูองสนอนดานุงเงินนะนี่ตาของจะหุ่นงะเละเบลสนุงเงินมอตุนสนอนดานุงเงินนะตัวหิมันเนี่ยนะกะลุงยิมอปีเป็นนะ US กิมุดีหิมะอายังเงินนะกะลุงสมุอปตาวเป็นเละกะลุงสมุนวมโลเป็นบางยามจีเละกูเตียนท่านก็กล่าวว่าเป็น US กำสุงากำตัดด่านเดียงเต็งองฮิเลอากิเช่นวันจัดเดียงด้านจีของอันวันบุกตุยบุกวันจัดเดียงด้านจีของตุยบุกตัวเต็งองฮิลจังกะลุงซิมซอมบางของกิโลเฮียมจีเลโอเคฮิไลมุนักเขามังยินะ US กำสุง US กำมาอม US กำมีด้านะฮิตเต็งหัดเตียนท่านกิเปียโอขาสุงาส่งตัวด้านไอเวฮิไลมุนักเอเลยตัวเขามังยินไม่เตโอวันกำมีก็ฮิเวเลจีนตัวนักขาทางดิม
สักมาใหม่นะตัวมันนี่นะเลยตุงก็ส่งเย็นเทลาวนาดิบกว่านาตัวอมนี่นะบ้านกำตุงเรายินยอมขากเดียงเป็นไอ้ปอดพี่มีเตเป็นบ้านกำ citizenship เป็นยังไงเราขากเดียงเป็นดามาเมาตัวเองนะอิเสียเต็นจงเบยโตมาอิเสียเต็นจงเย็นโตให้มันนี่นะกำทุ่มเลยกิมูแกเลยจงวันกำมะกิมูหำตั้งเดียงยังสิตัวกระทบในเดียงตัวแต่งเย็นนอมิงตัวเล่มีมาลกิมโตปันจุพามเปียเฮนมาเลเซียสูงอมสูงสมละเอียดกุมปนีนะเปอร์เซ็นต์นะเสพตัวสูงเป็นถ้าตั้งตัวอีทรงเย็นซุ่มเละไปตัวอีทรงนิกเต้นปวนศิลากิปันทุกอย่างนาตัวนงปันพี่นาเตียวเป็นกวนนาเดียงนักพี่ตะเกียนกิจจึงมาเห็นกระเจ้าหาสักมาเละปวดพี่มีเตเป็นเปอร์เซ็นต์ยินมาเปอร์เซ็นต์ยินเงาใจสู้เบกจิงเงียดปวดพี่มีเตแล้วก็เปอร์เซ็นต์น่าเสียมกับมานุนนะพี่ตะเกียนนะก็เย็นก็อันนี้เจ็ดตัวก็จะเนมนาเตียวบางพกโซโลจะเลี้ยงเงินอมฮีองจีมาตัวเย็นนัวมุ้งเอเย็นเข็นนาเข้มเปียวเย็นเนี่ยกิโลมก็เย็นคักลูกเตียวส่งไม่สักคนละเย็นเข็ดเอาเละส่งไม่สักคนจีใจสุมินตัวแต่งเย็นนัวเมลูกดำลัวเสียแต่งลาเกมันองรีเควสสิ่งอะไรโน่นนั่นรู้เปล่านะเป็นอะไรตัวหมวกตายเลยลำเล่เพลายบ่เลยน่าจะดิวเดี๋ยวมาสามมาคุยกว่ากิลกอลเป็นป่าไม้ขัดตากิกบดิ้งมั่วโนลำเบียกเนี่ยสักโลดิ้งอันเนกด้านนาโนลำเบียกกับหวยโลดิ้งMusic Hello. Again dan na ngayon. Nahon pidan kay di ngalam dang yat si pen ma. Akaro kay hiya music khat keyboard khat ni jabe bala khalena. Nahon pidan. Boom. Iba tu mo. Sampai dia. Sa. Yun ni kinole mau sa kai kiduak kin. Iba ka na ye. Kapulau dia gọi bạn kiếm đi Ông tuak sang mấy đi ô lá cái bằng lầu trở lại tua mày yes bằng má non piran cây đi ngắt thu pie gospel tên hụt sạc đây lẹ non piran cây đi ngắt thu pie Alam dang
to be Bangidin to be Nahon pidan kairin alam damne Bagay yang misata kanungtang na nahon pito pao Olam damne olung damhi nange Kam tia kayilewi an kam tia kayilewi Katay na le kabil na o lawe Kang tel bang le kanang tang na isa nga nahon pina kantang Nahoy na liya na lom-lome kasimzo lo ahi Tupao namin ko patuhi Nahon pidan kaidi at tupiye Nahon pidan kaidi alam damne Bangkahiyang isata kanuntang na nahon pito pao Olam nange olung damhi nange Nang tapina kitang tanlo Kaya dingin akiting hinae Ahoy sote asang sote Anay laylay kataw pa ng nahi Kampialay di kasalay di Natupate kalungam nga hila Otwa atesong kaya isang layo Hallelujah Nahon pidan kaidi at tupiye Nahon pidan kaidi alam damne Bangkahiyang isata kanuntang na nahon pito pao Olam nange olung damhi nange Hallelujah. Tau pa ni siya te tu pa pi fu te zan be khat be thung dang ni siya tang khem pe wading khat be hallelujah tau pa nang mana sem te na hallelujah tu pa nga daw hen nang mana sang sem la tu pa ang biak sakila Paul pi bang za ta khang ta le lian ta le akem zong yet ding tau pa nang man tu pa ang biak sa Oh zai shum to se dan boy te na izong in tau pa se David te izong in tau pa Oh hallelujah tau pa ba siya ni sa kanta te ki bana hi izong in tau pa Oh, aleng dito pa sa atin sa isyong ito mga katumanabiyan. Ang mahoy na ito natin nung tanang tuwam sakit daw pa. Hallelujah, hallelujah. Sa isyong ito natin ito pa ito pa. Oh, amen. Alapay kibo, lelong na may kudbeng siya ito pa pa. Tonya, hallelujah, labas syaka bara, hallelujah. Kudbeng siya, ibek piya, kudbeng di. Ibek piya, nung lampol, nung ibek piya. Hallelujah, hallelujah. Yan siya, ngayon kahulun sa kitsa, ngayon alasak na gospel tetong paninalapor karong sa nungun na. Ko zong nine niya MMC ya unzang di hin tua mabel man in kiumi pum nang tuak ding kon saya ta hin na you ka don cha minute pumpen pimama Jesse kurse bol kapai koi namun ang zui hina
มึงสุยเราขัดเบบก็มีตัวน้องกิสิกมาไม่ลายตัวกระเทียมตัวเราเสียแขนเบบตัวกิถวงเงียทีนะขัดเบบางเป็นเบลเกนคนเราว่าต่างทุกข์เน่ก็มองเกนคนเราว่าโนจดเราว่าใกล้เชียงอ่ะแต่เล่คุณเสบอกกิปันตาเสบอกกิปันตายนะกี่เป็นตัวนั้นมากระสัมกสุกปันกระสะเท้าป่วยนะกระสะเท้าพวกเป็นนี่นะมันจะรู้ไว้จะมาแค่ปุ่มนั่งเซลนะปนน่าสิประมาณสิอ๋อจะเซลหนูเซลเลยหนูอะไรยังอ่ะน้ำนึงกินน้ำขัดตาตัวมันขัดตมเด่นปักจิตดันเป็นมาเซลเลยนั่งอาจงจีนี่ตากนี่บางกันหนูจะถ่วงโจนนหลบใกล้เชียงอ่ะบังเซลตอนนั้นนั่งอากระจิเลยน้ำเพี้ยนวันนั่งอาตัวมันขัดเป็นสิเลยเสียบุงมาเอ็นเวอาบุงใกล้เลยบังนู้ยามสิเลยอามีเล็ดยาเสียงับปิกบุงนั้นนะหมออาบังเจียงงับปิกบุงสุงเซลกุยลมนะเฮียมน่าโน่จดละมาเซลลักกิเลยมันเลยไว้จากกันเอาเตะขวดรวยนะกันนี่ก็เก็นตัวกันเอาเตะดิ้งโตสีเจียวนะอาเซลไปตัวกี่ตัวก็จะเก็นตัวอาบุงจงชอบมันเลยว่าตัวสุกเจียวนะตัวเป็นเกณฑ์ที่ตากนี่บางหนูขินตามีหลักการสำรวจไปเสียข้าน่าเสพดาวน่าเสลัวไอ้บางเป็นเบลซีมือของกาบเจตัวสุกินมีบางถุยไงสักเชียงอ่ะก็ไงสุดนาเบลโออิเสียบังกับปิกนำเสียโมหานอนเลยไว้ตะมอสกิเลสส่วนกิไก่ตัวจ่าดงอ่ะภาษาน่าเสพเตอีกำเป็นทุกปีสักกามันเป็นตัวเจ้าของเป็นไม่นาเฮียเสียวมั้งตัวเก่งตัวนี้เราใกล้จะเคเรดีเก่งเอาเงินคนละวันสิตัวของเปล่าลับเบย์นะแพ็กหรือว่าเอาแต่งกับปิกวงของว่าแบกซุกตัวจูเจียจีดานี่นะตัวดานี่ที่นะอวาจุดสังกัดดิ้งวิกตอเรียกุมนี่มันขินวอร์ชิปวอร์ชิปตัวของสังมันสิเสถียตั้งบาลาฮีอาเมนนัสมาไม่นาตัวปนองจัดสักไม่ลำเชียงตัวปนัสดองจัดสักเดียตาปาฮีคุณวงเบสักดิบฮาเลลูยาตัวเชียงกูเบลกี่ไม้งาผู้ปีใกล้เชียงบัวโนวาดีงาปอลขัดเดียเขาอมดิ้งเก็บไว้กับกำเขาบักเก็นมองกับกำเขาไอ้ยังมีเป็นเด็กสักมากสิดานเฮียมีตำเทหัวมดิ้งเด็กสักดิ้งลำปีหอนสักดิ้งสิดานเฮียนะตัวเฮียนะตัวนี้สิงสังฮิลายมันไม่ได้ตัวนี้สิงสังเงินะบางปุหลักนมกระเทียมสิเละมีว่าหลังองเกนเลี้ยงลุงดำนาตำปีดักดอกมินะหุ่นเป็นน้องไปตัวเดียดตัวด้านน้องเกนนอนเกนนี่กันนะน้องพวกก็จงลุงดำมาฮีสิตัวเราน้องเกนน้องมิ่งเสียแต่งขัดอีกพวกหลายพวกนี้ไปตัวพวกเสียแต่งเนี่ยกี่กว่าลงกี่กว่าพวกขัดเบตังพวกรวมมิ่งน้องลงพวกแกน้องพวกนายลูกไอ้ตัวหมดเลยตกสุกเลยน่าเสียวเจ้หันตามมาแกงสักเป็นนี่กุมตอมเป็นกิกลายเดวิดซองกิงอิลเอลเลยแล้วป้าจันทร์อันใส่กันเนี่ยเขาพูดไว้ข้าขังมาโคลต้าอินตัวจะหวยตายหัวละมันนี่สิปองหมอกันหัวละมันนี่สิปองหมอข้างไอ้เดินเจ้ากูแล้วมังเบกังไปน่ะด้านนี้เนาะไม่ได้นักยังอาเตสิกอบปิลันวมตะกี้ลมนักกิสดิวเบียกินสูงของเป็นอิสวาตันนั่นเองโมนายว่าแมน
biakin sunga oma na suat ta the ke leitung na suat ta na ding nang loi ve hello mo ta cha biakin sunga oma suak ta ding ilung sim kha ke ding na khia hia ding ke bang kana golpian in hui dik na tam hi pa e mo to hi na hoi ta kana khia hia ding suak ta kam ni ki hen te ta sa khong am lo de kha ke ding ka nuang zui vele ke le ke ka ki hen na mi teong hen na đòi mang bang hen na dây sumin to cà phê li nó có đồ làm to cái lấy cái các cái hen na mi tiong hen na đòi mang bang hen na dây sumin to cà phê li cái làm bột gì vậy đấyคุณเบงเสียฮาเลลูยาอีกำเป็นทุบมาไหมมันนี่นะอีกำเป็นตัวด้านไหนเพลเขียดมั้งเพลเขียดนะสิเป็นนักเป็นทุบมั้งตัวตรงก็อีเมสเป็น deliverance นะสวัสดิ์นะดิ้งมาเลเซียก็มามีสังกัมเตสวักตั้งยัดดิ้งอเมนลุงซิมข้าปุ่มปิสวักตัดดิ้งเดี๋ยวน่าก็ลุงซิมดำฮีก็ขาดำฮีจิตเตบังตัวไปนางเปียกเงียนมั้งตัวมันจีเลวสินว่าดิ้งต้องดำนางสวักดิ้งหิมว่าหินะตัวสิ่งสั่งจานี่ตั้งในทุ่มเล็ดสิบอะไรอะไรให้นะก็เบลกาเจียวจะปองมานารู้มากิมูขนาบนาวเตโตรู้มากิมูนะทุ่งเงินขอมากิสัมเตปุลาขอตัวหินตัวส่งปานิน้ำเอาเจ้าขิจังเคเบิลไม่ตั้งสมิติลุมปะก็ลุมปะเป็นกันในเป็นเบลในที่ตั้งในกัวขวางสักดิ้งนะในหลังมันซ้อมหลังอาสุกิสิเลงอามาอังตุนมาdevotion นะยองบางไงยองมันดิ่งที่ขัดกันลงสิมามินะตัวด้านหน้าจริงที่มาเจ้าขิดจังตัวฮิเล่ในทุ่มในลีในงานในกุกในเส้นในเย็นในกัวฮิเล่ในกุกสูงบางอีบุเรต่อดำมาได้ก็จีเล่นในจิงสังในกุกขังเหลวเซ่ใส่น่ะปัจจัยงาทุ่งเงี้ยนี่อิมุซ้อมตั้งแต่กี่มุทัยหรอตัวจะลาของไงน่ะลาของขิมจักเนี่ยอิมุทัยหรอน่ะทุ่งก็เงี้ยเละตัวนี้สิ่งสังอาริงตัวปากองเปียกอากามัลฮิลายมุนามีปอลอินะเอเฟซัสขวดทัวฮิลนาโซลตักอาเลียนสมเลกัวโซลตักอาเลียนสมเลกัวอันนี้ขัดปัญญาเสริมส่งนิ่งสอดอะไรสมเล็กว่าเนี่ยขัดกอรินขวาอัปโลสอมหลายตะกินปอลขวาหงสินินเอเฟซัสขวาหงตุงฮีตัวขวาทุ่มมีปอลขัดตอกิมัวเจทูน่าอุปเจียงอินขัดเสียงทูน่าเอาเฮียมจีนอดเละบางใจตาทูน่าอุปเจียงอินขัดเสียงทูน่าเอาเฮียมจีนอดเละขาเสียงทูอารมณ์เอาลำนางอนกาซานายเกยุฮีจีนอดองวิฮีตัวเจียงอินปอลินตัวฮีเลนตุยพุ่มนาวบังดานบังอฮีเฮียมจีนอดเจียงอินตุยพุ่มปาโจหังทุกเอ็นนาปอลาฮีฮีจีนอดองฮีตัวเจียงอินปอลินจอนฮิลตุยพุ่มนาเป็นโมนาคิสิกิงนามีเตียดิงาเฮียมาอินอิสราเอลมีเตกียงาเกยมานุงอหงไปดิงปาเจสุอุมุนตัวจีนอเกนอจีฮีฮิบังอินปอลินอันนี้กูนะปอลินอามาเตตุงะขุดงาขุดอ่างขิดเจียงอามาเตตุงะขาเสียงทวหงตุงฮีบางจีเจียงเจตาขุดอ่างจังบางตุงไอตาข้าจะรู้มั้ยอามาเตอินบางจีเป่าลำดังอาเป่าวะปัสเซียนทุจงอาเกนุฮีตัวปานักกำมัลเอติอาดิทุบางเปียสักตาแห้งตรงนี้มันสิ่งสังเกตนะองคังโลสักินเบียกินองจวนสักอุตงินโตปนังมามินพัฒนาจงรวมสมามาขินหินปิยงไอจงนังมากำมัลโตคุณตมโนลดิงไก่มนุนโตปาขาเสียงทวนังทวงเกนิน
ตาเตนังมาอันวากินเดชิวมินตัวนังมาคุสงเกียบงปาโออาเมนปอลินะเขาขัดไปว่าลูกเจียงเห็นนะเอเฟซ่าขวาลูกเจียลุงหิมอมาขัดผมไปบางลุงหิมอเฮียมจิเลโนเตนะขาเสียงทูน่าสางเฮียมขาเสียงทูนั่นเนยเฮียมอจิเลตัวมีเตนะขาเสียงทูเนกเทโมบังโมจีจงเทเกี่ยวกูจังเอเกี่ยวจีนบางตัวกิดพุ่มได้หิวเฮียมจินเจสูตัวบ้าแกนสุกแกนสุกอะตอมนาจังอ่ะอามาตัวว่าขุดงานทวงเอสาเลกำตัวป่าเวนขาเสียงทูเงาฮิจตัวเจียงอ่ะตัวจริงสังอิละสักนาสุงอ่ะข้าเสียงโทโลตกไม่ได้วอร์ชิมาใครเดินนักพิจารณาเงินตักเตะข้าเสียงโทโลตกข้าเสียงโทโลตกอีปอดปีกัลส่วนโจโลดิอาเมนข้าเสียงโทโลตกอีตันุตปาเตกิเฮลโจโลดิข้าเสียงโทโลตกอีมาตุนโจโลดิที่ปุ่มปีตุงอ่ะอีกัลหลังขัดอมโลหังกินุงตัดเฮอีขุดอมโลหังอินจงกินุงตัดเฮอีเขอมโลหากินส่งกินหงตัดเฮเขอมโลขุดอมโลว่าตัวนี้กวยว่าขัดปาบังเป็นปัสเซียนจังมาใหม่นะกุมพิเตของตัวกิมวยนะท้องอินของไปนะปัสเซียนจังมาใหม่โมโตอินในโลหะนะมาเลเซียหงตัดเฮียไอ้ฮิซงอินปัสเซียนขัดเสียงถูกอมเกลตัวปอลปีเป็นมีอัตมหาอาเบียกินเอาหอยมาหางคอมมูนิตี้กิมูคอมนามิติงฮิเลลาบังมันเดลัมดังเละมีนุนตานาเขลเราดิตัวจีเทก็ให้มันเนี่ยนะฮิเจเสียบางจีก็ย้ำจีเลยซ้อมเลยขาตาอีกปัดเป็นเก๋ไหนแกตาตุงเฮในแกตาตุงเฮนะเอลคอนแต่งแบบเปียหงซิเซตินะเอลคอนเป็นต่ำแล้วฮีตัวหางให้แต่กอลปีแต่ของกิถั่วโจนายแล้วฮีตัวเจ้างมีองตุนมาวัดดิกเด็กดีงากว่าอินะไม่แต่งสุมิดินตัวคิดจะเกยคิดหลายมุนะหูกดินจีกันเองจังกะจีต่อไปหูกดินในเกียรติน่าส่งในกว่าตรงนี้ในกว่าในซ้อมเลยครับในนี่จูเตนอยากกินอะตรงเด่นที่ไรมันอะข้าเสียงโทมัวเงี้ยที่ข้าเสียงโทมัวกินอะบางทีก็ยังจะได้กับกำมัลปนินะตัวป้าโอฮิเกลขสุงาปอลปีกิจิเข้มเปียวโจมีไอ้จงโจมีแล้วว่าฮิจงเงินกอลมีฮิจงกลัวเข้มเปียวกี่ขบนาเข้มเปียวหลักปนินะฮิเสียบียกินอะกินนางองมัวมาสเปนองลุงกุลมาไม่จริงนะหมอกเดนี่ก็เป็นทุสิมีอันบางทีก็ยังสิเลตัวป้าปอลพิดังเตะแค่น่าเซมแค่น่าจีโลยอามาจงกระสังกำวีเวมาฮีฮาจัดน่าขัดจงเนโลยปอลพิดังเตะกี่ยังฮาจัดน่าขัดจงเนเก่งอามาเก่งจงหาเสียงโทวินน่าเซมเทลัวเตะตัวหางอาจิงสังสิมฮิไลมันทุ่งเงินน้ำเจียงเงินฮิเกลขสุงาปอลพิเข้มเปว่าขันโลนะตัวทุ่งเงินน่ะก็จะมีปีทุ่งเงินน่ะอมเจียงเงินน่ะขันโลนะตัวนี้เบียกเปียน่ะเลยตุ้งบัวกี่บอลดิ้งเข้มเปว่าดิ้งทุ่งเงินนี่จีปีนี่อายังตัวมาอาจเนเรลตัวมาอินะฮิมุนอาดิ้งอินะคุกดิ้งฮิตุยต่อทุ่งเงินโตเปล่าจีหุ่นตัวบังอาขาเสียงดอกอิมวกตักเตนี่ปีขัดนี่ปีขัดอันนั้นเสียบนาเตกิมุโตเสียไอ้ฮาเลลูยาคุณเบียกินตัวข้าเสียงดอกปะโตเสียลายดีฮะตัวมันอินุนตานาสุงะตัวข้าเสียงถูกอมเกลฮิมุนะเกยกงดินเทนัดิงอมลอยตัวข้าเสียงถูกโลเตเอเดอิมาตุนโจโลดีฮะฮาเลลูยาจะเป็นขุดลามตัวนี้ข้าเสียงถูกกงมัวกุสิงเอเดข้าเสียงถูกกงมัวกุยข้าเวลาข้าเสียงถูกกงมัวกุยข้าเวลาข้าเสียงถูกกงมัวกุยกูปอลปีปันอินขังโนปอลขัดเตเป็นมิดเดิลอีสลามะมีเสียนินกวนหนุ่ยกุมขัดวังบ่อมุกุมขัดไอ้จงกุมนี้ไอ้จงบ่อมุยอภัยนาเดียวตุรกีจีของนี่ตั้งบอลลุยนารีไวเวลเปียงขัดโลนาเลียนปีอตุนนามุนเตยยุโรปก็มาหุ่นขัดลายรีไวเวลเปียงขัดโลนาอัปเลียนปีอตุนนาเตเป็นจามันนี่ของอันนู้ยจุสัยอมเลล่ะอันนู้ยเบียกนาดังเตะของกี่ขมินไอ้ยังตุงเตะข่อยขวดน้ำอะไรเป็นสิงลามเตะขัดตัวเกี่ยวกับหน่วยเป็นเบียกเปียนักกิลุยนนบางหางเฮียสุมเล่ไปจิเลงละนักข้าวหลวงปิลนาจิเลงละนักปิลหลวงไอ้ฮีจงเงินบังกิสามียมปาเซียนข้าเสียงถอยนะปอลเปียนาอาเซบนอนโลตักเตะมีเต้นจิมตักกันนุเสียเลยโดยมันนี่นะอีปอลเปียอัลเลียนเป็นกว่ายังจิเลเจสุฮียาฮาเลลูยาอินุนตานาสงะอิมวกบวกดิ่งโตปานังเราตะเปียงไทยโลดูนี่นังนาน้องเสพเกลเปียงไทยโลดูนี่นังปุลปิตัวน้องดินปีเกลเปียงไทยโลโตปานังลาวไซด์โตปานังมันทวงเกนินองลองอินข้าเสียงทว
ที่แต่งกระตุ้นจิลายาอันเสียเสียมันนะกิมะกิขบนักวนกิขบควนนังอนงะโจโลกุมนี่บางตัวบางเอาไม่คิดตักจังอ่ะตบนาจังกิโตปันกิขบควนองเปียนะก็กิขบสิบากิอาบเด่นใครมันพาสโลมะมาไกจังอ่ะกะลุงซิมเข้มเปิดโตนังกงผัดโจนาดิ่งขัดเสียงทวฮิตตุยองเปียจริงอันไกบุตรนาเตวอร์ชิปสุงของขุดลามาลุงซิมตั้มจานาปัสยานอีพัดเทนาจิของปัสยานเฮปีนายเวหุลเบมบัมสาของอมจีเป็นจิมตาหวยมาไม่เวฮิโลโมเฮลทูกิเกนตะเลหักเลมลำลาวโลเจสุยดีนาทูกิเกนตะเลกาดิงอาสองโลบังมาสุขฮักเมลเนโลวุนสาเกฮิกเมลมัลเบียกนามิเกปอลพิสุงอมกุมบังสดมาไอเกเลคริสเตียนสวดสวกมาสดมานุนตังนาทักจีดานโลนนาทักฮิลาอินเกยงสุขาเดียวโวฮิทูอินเกยงสุขาเดียวโวจีดานนุนตังนาอมโลเป็นแต่ปีโดตัวหางาคริสเตียนิตี้เป็นปกติจิมตากไว้ตัวหางขังโนเดนบางจะ church is boring อเมริกาก็มาจ่าสอมทุ่มเล่งอาเด็กเบียกินตรงไว้ขังโนอกิจิตเตตัวมันอินตุนินานันุนตานาอินกวนสุอันเนลเทนาดิ่งอีปอลเปียนเนลเทนาดิ่งข้าเสียงทอินเตกนามุนะฮาเลลูยาข้าเสียงทอินองเตกนาไกลอาเมนตัวมันตัวข้าเสียงทเป็นมัวกับกูอะไรเว้ตัวข้าเสียงทเป็นปะโตยกับกูเลยตัวข้าเสียงทเป็นองค์ไปจริงสับกับกูเลยเพราะข้าตั้งบะหางเงินส่วนข้าเสียงทอมาสัมเทียมเจนข้าเสียงทน่าเสพนาจีเป็นอิสุงล้ำเละอปอล้ำปนินะน่าเสพตัวนี้อามาน่าเสพนาจีเป็นตัวป้าเจสุยนะ without the Holy Spirit ข้าเสียงทโลอินตัวป้าเจสุนบังมาเสพเถอะไงสุนดีเวบัวไงสุนเลวเช่นตัวป้าเจสุองเปียนมาอินข้าเสียงทอินลายเสียงทตุงตอนินเมสายังเปียงเดียฮีเจสุองเปียงที่จะเกณฑ์ฮอลซิสองเปียนดิ่งเจ้าจงเมรีสงะข้าเสียงทอินไกสักข้าเสียงทตัวเจสุไกเห็นสงะข้าเสียงทตัวคิดจังเงินะกุมส้มทุ่มองพากินภาษานางเสพดิ่งตักเตะจอดานกูนะข้าเสียงโตอามาตุงตัวเจสุสงข้าเสียงโตอมขินนับอินตุงลำปันินข้าเสียงโตอามาตุงวักขุบังอินตัวข้าเสียงโตอินะเสเนลกามาไปปีอาจีไอตัวเจ้าบังจิลายมจิเลสอบตักอเลียนสอบมาเนลสอบทุ่มเล็กนะสงตัวข้าเสียงโตอินนาเจรมีเจสุเป็นสัตว์เท้านี่ล่ะลิมเละน่ะลำตั้งแต่บอลเลยบางทีไรลูกอาเลียนลีนาสงะตัวข้าเสียงโตสัตว์เท้านี่นาเกยตัวอังตัวมีจงเตะตัวลุงดำนาทุกเกนดิ้งมีตัวเตะขวามุสักดิ้งสัลตังอาเกียงสัลตังอามเตะหนเขดิ้งตัวป้าเจสุนังอนข้าเสียงโตโลตัวปัสเซียนตาป้านังอนข้าเสียงโตโลตัวน่าเซมเทโลเอเลยตัวนี้ไอเตะอินุนตานาสงะข้าเสียงโตนักเป็นนักกิสามีฮาเลลูยาในอินกวนสงข้าเสียงโตอินามุนลังยาตาเฮนอาเมนนาลุงตังสงข้าเสียงโตมุนลังยาคุณแบงอินโตปะปะโตเสียดีฮาเลลูยาฮาเลลูยานาลุงตังสงข้าเสียงโตมุนลังยาตาเฮนข้าเสียงโตโลโตบางมาเซมเทโลข้าเสียงโตอมเกเลอิลุงดำนาเตกิยมข้าเสียงโตนาเซนนเกเลอินุนตานาเป็นกิจิมตาคีโดยมันตัวข้าเสียงโตเป็นอินุนตานาสงกิสามีฮาเลลูยาลาบาชคาบาราบาคาบาราบาคำตอมเปาสินวอลและมาชิคีดีดีดีคาบาราบาคาบาราบาปาลามาชิคีดีคาบาราบาคาบาราบาคาบาราบาข้าเสียงโถโลวินาลายเสียงโถเปียงเทโลหิข้าติโมเตมาซาเลียนถูกเนี่ยสมเลกุนาสงะลายเสียงโถจีเป็นภาษาณีหุมบรัวกิจีน่ะตัวหุมบไอหิมันนี่นะข้าเสียงโถโลวินาลายเสียงโถเปียงเทโลหิตัวคิดเสียงอินข้าเสียงโทโลอินะมีนุนตานาเปียงเทโลหิบางอย่างจิเลปัสเซียนอินตุงมันอบอลเป็นข้าเสียงโทหูอมบเจียงอินะข้าอมบเจียงอินะนุนตานาเปียงหิข้าเสียงโทโลอินะ no spirit no freedom สวดตานามเทโลหิกรินนินาเลียนทุกเมื่อสมัยนั้นสงะตัวป้าข้าเสียงโทอมนามุนะสวดตานามฮิจิข้าเสียงโทโลอินะโอ้ทอกิกนะ no spirit no resurrection ทอกิกนามเทโลหิโรมาเลียนเกี่ยวกับสมรขันนาสงะสีนาปันินใจสัวกิทอสักกิบังอินโนเตสงะข้าเสียงโทอินโนเตสีนาปันินะองโทสักกิดิ่งฮีข้าเสียงโทโลโต
ปิลนากิงะเทโลหิเจมลายเสียงโทสุงะปัสเซียนขัดเสียงโทองเปียกปิลนาจีนันนักเกนี่โดยมันนี่นะตัวนี้นะอุตนาเตขัดเสียงโทนาตาเตทุเจียงเบคิโลดิ่งนะขัดเสียงโทโตอักกิดิมอินกวนฮาเลลูยาขัดเสียงโทโตอักกัลส่วนอินกวนโรมาเลียนทุมนาสุงะเจสุเป็นเอียดิงะเอียดเตเด็ดดิ่งเจสุเป็นเอียไอเดนติตี้เอียนาเป็นเจสุหิตัวเลเจสุองสุอาเจียงอามาโมนาขัดซงในโลอามิดิกิเป็นโมในฮีอาเจสุนองตันฮีไอนาเป็นมิดิกเจสุหางเงินอ่างเฮียงเราว่ามุลองเงินลาเกมิดิกิงจะบอกเลยเจสุหางเงินมิเสียงเท่าหิงเจสุหางเงินมิดิกิงเจสุสันอินก็หมดนาเข้มเปียวองสอบเสียงเฮียงเจสุโตมันกิบังตัวเบลจุนนกิบังเจสุโตมันกิบังองเงี้ยเจสุโตมันกิบังเจสุโตกิบังอาไม่ได้มิเสียงโตkalau di mabang siam sile pau bana nei loin mi siang tho bang hong se khol hin zo ama mi ding ama lim le mer sun dingin hong jam te zo pasian in kwan ka hi lấy pian ma pek nangonin lấy pian ma pek nangonin ke hong te hong cham te zo lua khom zo ta ka hi ka tu khasiang tu ada kel si san van kham kho pi nuam hong lu pi at belai pau ban na nei loin pau ban na nei loin mi siang tho bang hi hong se khol him zo amami ding amami ding amalim le mersun amalim le mersun dingin ho jam te zoa pasian in kwan kahita kutelam tau ni hallelujah lấy pian ma pek nangonin ke hong te hong chiam te zo lua khom zo ta ka hi ta tu khasiang tho hong qua ata kel si san van kham kho pi nuam hong lu pi ta Jesu hanga ai pen midik sis se tua midik ki kam righteousness pen bang hiam chi le nang pen mo na khat fei song apol ngei lo wa pasien ong mu hi sana amen tua hanga lung dam huai ma ayang tua pen Jesu to ikipan na step khat na level 1 se sin bo le level 1ตัวกงเงินดิ้งเป็น level 2ไอ้เป็นตัว level 2เป็นบางยามจีเลยเจสุอินะป้าเปเซียนอามาตุงะจอร์แดนกุนักกิตุยพุ่มลายตั้งบังมาเซมเกตเลยเปเซียนป้าเปเซียนกะลุงกิมมากระตาป้าจีอาอายัง level นี้นะบางยามจีเลยเปเซียนตาป้าเปเซียนตกิจักกิมหินาปีนะอาป้าย leadership หน่วยอะข้าเสียงโถอ้องายกัลส่วนเดนข้าเสียงโถอ้องายเดนข้าเสียงโถอ้องายเดนไอ้มันทูอเกนจะบังเจียมสิเลเกย์ทูอเกนก็ฮิเกียก็ซักบังอินก็เกนฮี
azak bang agente kha siang thui hopi nai man sile sat ongai sutte adinga doi ve hi ai kele kam sang khati ai kele la phuak siam khati mol tunga mi tampi tak thui la la phuak siam khati ai kele ma pen thu out again chang ina phuak ba ka gena hilai muna sumle pai to thu man lo te kele tom te khong ngan ji tama te khong tai ge ma pen nai ngan ji tama hi min tua banga bahayam chile amai again kha siang tho kamal pen leitung chi le sa khwak to tel thelo wai man ayaman to te ge yu sai lo min bang bang in jesu ko ta le aman a oza ka hi nisima aton pi de ta hi to kha siang do ongai de na imanina min nang doi ve hi ta le ke doi ve hi no teng kum ninga ke ong paing lung kia chi bang nei lo wa apa to hun lai na amai hi na kip sak ma mai hallelujah hallelujah nang pen mi chi hiloin to pa chi dan hi te hallelujah mi ong chi khat ve lung kiat pa pa ding lo mi chi khong to ka lunga kiat lo da mi gen sia khong to ka lunga kiat lo da ke mi chi khong a anung ta ding hi le ngung ta no lo ding na pasien ong in ma ka khiat le jong mai sak pa pasien tung king alua kai ja ke mi tung lim le ma king alo na tung lim le ma king alo tun jong me pol pilian ma khat pa na pol pine khata pai ding hi khot ma khata pai ding hi pol pia nuam salomon nuam lua hi pasien jong mai phang pia hi ong jang hi awar ju sang ka thena ding lampi khong sum le pai na khem pe ki hong si set em dip ka nom leng na khem pe aman khin si set a khwana zi to mu na hoi lua hi ayang to pa oza ka hi man to pa na pain ong chi ai man kam ka leitung mit to min tua mun pen lum lo hi ai ke le ki le ken chitale ken to de buai lo heng bang yam se le ken kha siang tho ngai kai changa hallelujah toy man nanun ta na sunga mi o na ngai le na lung ke ding facebook khon na tok le na lung ke ding facebook khon na et le na lung ke ding to cha ke bang facebook khong et lo the ding a koi ke Facebook ของเกียร์นะครับไปจังกับฟงสุงของปนาอามาเอฟของเปลี่ยนไปเจลินก็เอ็นนมมากับโพสนของอัมจังอ่ะดองลูกกินอ่ะโพสกิกตัวเต้น่ะอินุนตาน่ะน่ะ identity จีจังเงินนั่งฮีน่ะเป็นฮีกำมัลฮีลายเสียงโทสุมเล่ปัสเซียนข้าเสียงโตโอสุงเบกันนั่งอมน่ะฮีมันน่ะนั่งฮีน่ะมันฮีโตนั่นนุนตาน่ะกิจมาปัสเซียนโอนั่งไงน่ะกันเลยน่ะสุงา peace เป็นจิกมาจะตายไงเราเดียน่ะสุงา peace อมน่ะกันเลยนั่งเป็น confidence ในเนี่ยดิ้งเล่าน่ะกิจในเราเดียฮาเลลูยาฮาเลลูยาแต่มันนำมีเต้นโมในองค์จีไลตะกินนับเปอร์เซ็นต์หลังบังจีมีดีของจีฮาเลลูยาดำเราไลตะกินบังใจสุริยาบังจีดำโซโควิดก็เวลายาพลุนขณะอมเซลอมินะกิมเปียนเซลขัดเวชลอมนูอินของไปอินของหาสักกินอันของพวกเซลกลุบนักขันสุงะได้เลี้ยงดิ้งอ่ะผู้สวกกินอ่ะอันบุกตุลเลยก็อ่องห่อเลยดิ้งโซนอนหลงไกลไปก็ดิ้นสมแล้วดิ้งโซนอนหลงไกลจ้างกะลุงสิมาบังสวกเขี้ยมเสียเลยกะล้มนุ่นบองน้อยให้กะทองสวดดิ้งตัวดอนเล่นกะท้าดิ้มดิ้งกะท้าดิ้งดิ้งดิ้งโตโซดิ้งหิเดงอจีองสวกแกว่าคิดจะบังนายสมกะเขี้ยมเสียเลยดาเลนบุกสวกแกว่าอ่องเนี่ยนะกะดำนาเจซูแกเจซูเลียมมาหังดำโซลุตังนานาไปเฮียทับไปเฮียบุษวกเกลเกยกี่หอเกลเกยตัวนั้นถูกกี่ปีไอ้นะกระดำนาเจสุก็จะตุยหอยเป็นเจสุกระดำนาเจสุผู้หลักกันเจสุไม่ต้องกระดิ่งนี้จริงๆตัวเองกระลุมนักขันรู้แต่นะสัมบักเปอร์เซ็นต์มิจัดมาไปทุกเกณฑ์นางไงนะตัวป้าหงดำสักทีเดียวไอ้เบ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาคุณเบ่งตัวป้าตัวเสียดีอ่ะตัวมันตุนยากิปนานิสิมานะปุลักดิ้งเป็นโมเนนักกิสักหลายตะกินะเจสุหางอินเกยมิดิขิงทำพี่ปุลักดิ้งดำโลนักกิสักจะบางทีเจสุเลี้ยมหางกับดำเจ้าฮีจิสินวอลเล่ใครไปไล่ไอ้เป็นอะไรตุ้งไว้ลำเป็นลำโดที่เด่นเกยจะตัวละมากิจุยขัดเน่ปัสยานาเป็นจะกายมองไอ้เกลกิมุเทยป่าโลไอ้ยังงับปัสยานาเป็นละมันโจเดนอินุนตานาสุงะ real มังเตน่ะ real โจอาคากำสุงะกิหงเตเป็น real โจไอ้ยังเอ็นมูนาเป็นเลยตุ้งมินมูนาจังปะเลยตุ้งบิลจังปะเลยตุ้งเล่ปัสยานากิเลงอ่ะที
ไอ้สันสมงานงานได้สุงะโน้ตเต็งไงสุดเลยแกงไงสุดกิบังเทโลฮีวันเลยกี่ใครบางอินโน้ไงสุดกิบังโลฮีโน้สันนั่นสิเลยแกเองโน้ผมนั่นสิเลยแกกลางจีตัวหางตัวป้าเจสุอันนุนตานาสุงะปัสยันขัสยังทกโอ้ไงจีเป็น choice กันที่ตายนันนุนตานาเป็นตัวเป็น step นี้นะ level 2อีไลส์โอฟาริสเตไลส์นุสันนั่น level 2ตายไปตัวเป็นบาง level 2ไอ้ตา level 2ขาละมา level 2ไอ้จังตัวป้าโอ้ไงตัวเป็นนัดเตลกูลตายนัดเตลกูลนิสิมาตัวเป็นนัดเตลกูลเด่นเตลตักไอ้เลี้ยจินหนังใจสวงดิกเด่นไหนเว้ไอ้น่ะใจสวงมิดฮิเดนเกใจสวงมิเสียงทอฮิเดนเกไอ้ยังปัสยันตัวต้นขบนาจีเป็นจิงสังอิทอจังเตลกูลตัวขาเสียงตัวกาลส่วนขบนาจีเป็นอิเตลกูลไอ้เว้ตัวหางตัวป้าใจสุยนะบิลจอนสงเงินอาเบนนะบางเช่นเลยขาเสียงตัวเลียงกูตุงตัวงเจ๊จังนั่นเลียงกูตุงวักขูตัวงฮิเลอเลนขากดูลาวดิ่งในเส้นไปดันนังอนกิดอมตะกาไปดิ่งไอ้ปอลเป็นอีเป้าของกิดอมโลไอ้เกลกิดอมโลตั้มปีดักเนี่ยบางอีสงขาเสียงทองตัวป้าองมาไก่นะตัวป้าขาเสียงทองล้นนะงาขันเพียงบางหุนาอามาไปเฮียบางหุนาอามาอมโลจิเป็นพกนอนโลอีเวตัวไงเทโลกาลาปัสยันล้ำเป็นเกวเต็กตัวป้าใจส่วนบางใจตานี่ขัดนี่จังอันนี้โลเตเป็นอันนี้เราเตเป็นอันนี้สุนกิลักสักดิ่งนะอันนี้เตตุ้งกิบยักเบะดิ่งใจไปปัสยันทุลำของนัตตมเต็กเละอมเราเตเป็นไปแค่จอดิ่งไอ้ยังนัตตบเต็กเละงะเต็กดิ่งตัวเกนนกนายอาเมนพอขัดเต้นโตมเราเต็กลายเสียงเราซิมเราทุลเงินไงเราตัวบางอนุนตานาอมินะอามาเลมาวันกิปีตัวเจ้าอมไม่เจ้าต้มนานงอนะปัสยันตายสนะมาทูดอบูเจียต้มนาตปีดอนตานานงอตายสันมีตัมปีตะกอนไอเตเป็นตัวดิ้งฮิลวันนิสิมากะตัวเต็กปัสยันอีเต็กเนลเต็กนวมสเต็กปัสยันผัดเต็กอวงจอปัสยันผัดเต็กนะคะแล้วคุณแบ่งเสียจะคุณแบ่งเสียจะนังเล่นในกวนสวตัวทุบางตุงตาแหนอีโปรพิสวตัวทุบางตุงตาแหนฮาเลลูยาไอเวกพินาคุณเตลัมฮาเลลูยาทุ่มไปคานเนทุ่มฮาเลลูยาตัวดิ้งอินตัวปานองเดย์เกี่ยงกะตัวสมมาละตุกุมตัวปานเลเวลทั้งกัลส่วนปีเป็นบางอย่างสิเลย deliverance เปียงก็ไปน่าดอยกี่ฮอร์ขึ้นเสียใจตัวปานะขังตัวสร้างนันุนตานะปัสยันอีเทโซไลน์นะเว้พอไปมีตัวสร้างนันุนตานะเป็กเทโซตัวสร้างนันุนตานะปัสยันละมากะเทโซไลน์นะเว้นังนักกิจยังตันมันนี่นะปัสยันล้ำเป็นนั่งกิจยังตันเบกไอเวปัสยันนี่นักขันโตดีของดาลโลอีปัสยันนั่นเสียมเตเสียเตรงตัวสร้างนันุนตานะตัวปันองจังเทโซไลน์ไอเวฮาเลลูยาGospel เตรงตัวสร้างละสักหนักของเนลเทโซไลเวอมโตเวฮิโลโมขังโนเตะกิปนัยจงพอลพิมิเตก็มาเปวตัวสร้างนั้นนุนตานะปัสยันทุสงะอัดทุกโจกัลส่วนเทลาฮิเตนักกุมตกิไซโลฮีอาเมนฮาเลลูยาตัวสร้างกันุนตานะสิโวข้ากำสงะอัดทุกโจอินกัลส่วนเทอิงฮาเลลูยาตัวมันตัวป้าเจสุเป็นขาเสียงทองง่ายรวยจังมีเข้มเป็นวินโดว์เวทอนุเล่ป้าเตละสังกัมเต้นจงบังจำสิลันอลุงสิมไปเขียลจงตุยพุ่มป้าจงหางอามาหนังอนตุยพุ่มเตกไปนะเมสายตักปีมาเฮียมจะอุปละนาเนล่ะมินอนุนตานะบังจะตักเกยตะเล่อามา a relationship ปัสเซียนป้าตัวกิจบนะเข้ารวยจังตัวเต้นหลอกโซโลฮีตัวนี้นะตัวป้าตัวนักกิจบนาเขาสั่งมาใหม่ที่เลยต้องเป็นบวยหวยมาใหม่ปัสเซียนตัวนักกิจบนานักเขาสักแกดอยมังปันในอินควนสุเซนวามีนันุนตานักสุเซนวามีดอยมังปันโมนังโมเลยต้องมาเปย์จิบเลยจินจงพามองสลูดิ้งไงกิทัดเลยจินน้ำมาขุดแบ่งดิ้งอะไรบางเนี่ยนะตัวบางนันุนตานาอมหมอกดิ้งดอยมังป้าเป็นนังสุเซนวามีหุ่นเปเกยฮาเลลูยาอาเมนปัสยันหุ่นเปซนีอาเมนตัวจังตัวนี้น่าจะเสียพอลพิเตเลตัวนี้ออนไลน์ปนังกิขมแต่คงไว้ข้างนอกเป็นนี่ขัดตาลายเสียงเราซิมโลจีบางนุนตานาเนงเงเราเดียวข้ากำสงะอินาวปังจังเกนเด็ดกูเลยเว้ยอาทิตย์นะดาวปังเตะกันกระตาเตะตุนโฮปีเลงก็เกนมาสักเป็นบางบอยน่ะดำนั่งง่ายเลยงี้เรา Did you read your Bible?
na lai sen na sim na sian hoi pisila na lai sen na sim ta ya to hi ben akel kazi kyang atun ni nang boy mama chen lai sen do sim hunding na nga na sim ta ya pasien pen atom na koi ding hi lo piยูแต่งท้ายเฟซบุ๊กของท้ายน้าอูแต่งเน้นเนี่ยดิ้งตัวกิจการนั่นเลยสินานหวนเป็นริมสนองเราดีนะน้าอูแต่งป่าปานมีตัวหุ่นลาอินะน้าอูแต่งฮิเซมินไอ้ก็เลยออนไลน์ของตัวกิจการสันตัวซิมเลยสินั่นลุงซิมาขัดจงหลุดเราไปเชียงตัวนี้น่ะจะเสียปอดพิเตเลยตัวนี้ยังกี่ขอมเข้มเปียวออนไลน์พนังเงินเตะน่าจัวเลยจัวยันเราเดี๋ยวตุนนี่ก็ตลาดสันตัวขัดเวตากสิมินเสียขุดทุนล่างนี่ขนาดขัดเวตาลายสันโดกัสมีแกสุกโวนี่ขตาอันเล็กทุ่งเอ็ดไอเราลูบทุ่งเอ็ดไอเราพอเขาจะลูบทุ่งเอ็ดนางวันเน็กทุ่งเอ็ดนางเงินนะครับของอเมมเสียเตะขัดบางเงินซุ่มเปียบทุ่งเอ็ดในใจซุ่มอินตัวกระซังดีวิโตป้าโอชิป้าจะเจนี่นะอันเน็กด้านนางเงินนี่พอเป็นคำมีเราหมาไม่ใช่มุมังเปล่าหิมอคือภาษาอันตกิดิมเงี้ยเรานั่นนุ่นตาหนาเป็นอัตตะกะหอมที่บางอมเทเลยขัดเตะตกิดิมในข้าเสียงโถต้นกิดิมเกลี่ยดังขัดตกิดิมในตัวจะข้าเสียงโถตกิดิมถึงเป็นทุกปีอาเมนนักคุณดูลามตัวตุน everybody come on นี่ขัดถึงจิวลายเสียงโถอะตอมเป็นต่างขัดตากระสิมเด้งฮีกักกิจเจียมฮีข้าเสียงทบของหูยคุณแบงโน้ลายเสียงโทสมังเกเมนนะดิ้งบางอมนังเมดดิ้งยังไงพี่หลงมั้งเสียเกณฑ์ภูเขาเป่ากำเสียนะจันคงเดสั่งมันนะโน้ลายเสียงโทสมังเกเมนนะดิ้งมาหม่ำลูโน้เมนนะดิ้งเกณฑ์ไงพี่ฮาเลลูยาตัวเช่นนั้นนุ่นตานาลายเสียงตัวจ่อห่างของปันดิ่งลาเตของปันดิ่งขัดตาอะตอมเป็นต่างทุ่มต่างลีบังซิมเดินไกลไปตัว personal relationship นั่นเองตักเตะตัวไอ้เจียงตัวเนยเลยจินบังมีนเฟซบุ๊กเห็นตะเลยบังมีน้องกูตะเลยบังนั้นนุ่นตานามีน้องบุยผ่านตะนังตัวป่วยนอนเราโดยมังป้ายอ๋อเตะตัวป่วยนอนเราดิ่งปัสเซียนอ๋อง่ายเลยตัวไอ้เจียงตัวป้าเจสุเป็นแล้วมาไปเลยจ้ะกุมซ้อมเลยกุมนี้ตอนตรงสิลวงนั่นนาเวนูบังเงินนะปวนมองเต็บร้องไงเว้ตัวหุ่นลายมอตอกิจังนายเราลำปีเป็นสักคนเตะไปเทน่ามิงไปเทน่าจอยเนี่ยอุเบกินะตูลบางมีเจสุกยังไปเสียเจลำเลียนจีบางอมที่ไหนเรากิพูดจิตากิพูเก๋เว้กิพูเสียจะส่งปันเจสุปวนมองเตะอุบนาตัวอลองเป็นขายเทียเว้บางเงินมันขาเสียงตัวง่ายจ้ะเซนซิทีฟมากภาษาลำอามลวกไอ้มันภาษาตัวกิใส่เป็นเกี่ยมีมาองสุเลวจะต้องถูกไงเราดีหิองวุเลวจะต้องถูกไงเราดีหิไอ้ยังภาษาตัวกิใส่เป็นจานี่ตากขังเราแต่ก็เกินแต่ละในสักกี่ก็สิละในสักกี่น้องตุนดิ้งพอสเปลไปดิ้งจะบางสิคำสิละภาษาเขาปีนาซากัจจิขัดเปียวน้ำมันเกลือน้ำวันเลี้ยงเลยมาตัวริฟานุนละขอลกิคุนยองจุยดิ้งเกี่ยมีมาลวายาลูมูจิไว้เลยทุกคนภาษาไว้ตัวกิสาหิมอกไปจังตัวเช่นอินุนต่างนาเป็นตัวป้าโตกิจกเงียนาจิเป็นนิสมาเตลเด็ดกูฮาเลลูยาฮาเลลูยามาเลเซียลุงเกียรตินาดิ้งตั้มเปียมีจุเอเซียตุ้งเลยจะลุงเกียรตินาดิ้งตั้มเปียมีจุเอเซียยังสุมของอากาศจีเราคอมพานีมานาเซฟกูมาเลเซียบางสุมตั้มโซบางโนบิลกิจิตั้มในเราเว้กูเกี่ยงอินเลยอินบิลมอตบิลเบกบิลิกัมจีดานาบิลมินทางเวกินะจุเอเซียเป็นบิลมินทันน้ำมันไอเวตัวเจียงก้อยอมตะเลงภาษาขัดเสียงโถโตอินุนตานาอีกจบเองตัวไอ้น่ะอิมังวังสักเด้งตัวไอ้น่ะอิมาบ้านลิมจีเด้งฮาเลลูยาตัวไอ้น่ะอิลุงองดำสักเด้งฮาเลลูยาตัวไอ้น่ะองสวกตะสักเด้งฮาเลลูยาตัวไอ้น่ะขมียลเข้มไปองวากสักเด้งฮาเลลูยาตัวไอ้นั่นนุนตานาองมุยบุญสักเด้งตัวไอ้มันเห็นตุนิตากินะไอ้หลายเราตู้จริงสังเกนะ
ที่ตักลำพิตายอีกเป็นอดิ่งโตนี่นะขัดเสียงโทอัฐกินะหมวงเงียดที่ยังฮาเลลูยาลายเสียงโทสุงะตัวขาเสียงโทไม่น่ามีสักเกยุนตัวขาเสียงโทไม่กวางน่ามีสักเกยุนตัวขาเสียงโทนัดดะสักเกยุนตัวขาเสียงโทนัดดะสักเกยุนขาเสียงโทอิดาสักขายามตัวขาเสียงโทไม่น่ามีสักเกยุนขาเสียงโทไม่มีสักขายามตัวขาเสียงโทน่าเสียบนาตุงลำปนาขาเสียงโทกีบวกนาเตอัฐกินะสันนิษฐานตัวปนาเสียบนาลำตั้งตั้มพิทักมุขินีตัวนี้จริงสังเกตจงตัวปานังเป็นนันนุนตานาอัฐกินะองลองนัวมาสันนิษฐานการที่ขอมเราเตียงตัวปาอัฐกินะนุนตานาเตียงลองนัวอามายากีอับนาบิลงซัมนอนเกนี่กันนะgospel เต้นล้างขัดองสมบูรณ์ตรงไอ้ words นะขัดเต็มตัวคุณบรรดาต้นน้ำบอกพระพุทธเจ้าอีกเพียสักคมดิ้งอารมณ์ตามทางวันไม่กวางสิสดีไอเดียดิ้งนะตัวเป็นตัวปลาขาเสียงทมวกนี่ตัวสนุกนะto be to ang dunia to be to ang tu ni Kovel dia nanong tuang so i Kovel dia nanong tuang so Van mei kuang a hong leng i kuang o hong leng i Hallelujah O van mei kuang tu ni Hong tung ni Baon na tubang zelin na tubang zel Namite hong ilalagoni te hong ihaloni Hong bein van may kuang pain Hong bein van may kuang pain Bisilong suhong tanging Suhong tanging Hallelujah Van mei quang hong sol kia in ang van mei quang hong sol kia Hallelujah Van mang na kiang kong tu hong se min tang lai bang in se min tang lai bang O van mei quang tu hong
siang do te lam do ina do ina khas siang tho me te in kwan suang muang ni khalo na thak te in kwan suang muang ni itui ta ti ading muang ni na kwan na tu ading muakin na una na ading muakin pan na nakat belayo quang hong hoin uten out there oh khasyang tholo in iten bang masem thei oh khasyang tholo in iten bang mahi thei lo ya khallo na omlo ina inun ta na te tapi dong nun ta na chip ta khwai luan tuni na hilai mo na khwa na tu ya di khallo na nge na una na te di khallo na nge ni man me quang tu bangon na kaong solin diyan bangon na kaong solin khalo na tupi tuang hom tunin đây tung miang na nong tom dâu miang na nong tom dâu van mây quang ong lên hallelujah hallelujah bangin do bo le ako te bangin lam to bo le zong alian som ne som thum le ni na songa to pa jesuin anong zui te lam a hu sang pheya khasyang tho na sangun chi poluina khut angak chiang en amau te kha siang do sang en kam tuam pau hi kha siang do san na pen to pa jesu in mut a polu na khut ngai na vek piun ka khut ong ading chileng i hunom no lo he manina ke ka feeling tung king angai lo ke ka emotion tung king angai lo hi ken kha siang do na sep na pen ke khan sa chet nuam mon nuam lo tung king angai lo hi may khasungin na akin bakilam na nga siyam ito pain nang tunga khasiyang tawang tunghen la Samuel masaa alian sa maniya kung nasunga Saul nang tunga khasiyang tawang tunsiangin nang tunga khasyang daw khaw takinong tung dinga mituam dang khat na suak ding hi khasyang tho nang tuang tung le nang pen adoi lok pan adoi lok lok ahang sana so pita de doi lok ma mana pin pen ti ko sin khasyang tho atun chiang lau kichi ne lo kum pi te jong lau lo thong in sung jong lau lo tua khasyang tho to namana tun do ding odana te ei tha to bahang ma tun so ding hi tua hangin to pa maya singlam te phunga khuk din hidui luangin to pa kanun ta na te mo atop dong kalsuan pi o atop dong in ong lop sako atop dong in to pa nang veina line na ang guano na leitung khwal zet na sunga to khasyang tholo to nang kalsuan so kai pahangin tu ni khasyang tho no nada sak na te zol kik sino khasyang tho mun na piak lo na te zol kik sino mi te mo na na mai sak lo na hang khasyang tho da ahi le tunin khasyang tho ma thu pi zo ahi manina ama zol kik sino to pa khasyang tho bo
ni Jesse Bolpi na makai sa na ompi sa bana mai lama akhau Joseph semina ompi la sia te jong akhau Joseph semin zangil la amau te khut panin healing te deliverance te piang zia zia hen la hibiakin so kasika lur kami te nun ta na te anunga to tali amaya to tali kilamdan na khat jong lo to pa na sep na te muzia zia tao he hallelujah kudalam to na kudalam to efek piwang long malo din kay manina tun yang ki khom thak te to pa na nu tan sa swat tan na thakong pedingi receive the Holy Spirit. Receive. Lo parang longi. Matulaw lang kay mga masilaw dito. Feel. Kasi ang daw to kidimon. Nakam chip loading ite, nakam kading ite, kam tompaw te. The gift of the Holy Spirit. Kasi ang daw lesong te kibotayin. Bao kia la la ba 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 la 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 ba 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 shaka da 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 nakam tuam bao te tam pipizang ding te kam tuam ngak kin sa te nakam tuam ba tam pipizang ding nakam tuam te update ding te lara ba shikira bara ba shikira baga mare bi shike bo baga mara ba shikira ba kamera baga shik khora ba shikira mama ba shikila baba baga mara baga bara ba Koraba sheke bura masha kabara Karamasha Fire Touch Ito panong longi, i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 to panong longi Lao kêu, ito panong longi, lao kêu, ito panong longi Parang longi lauken bang masih ulit. Hallelujah. Nakudulam to, nakudasang zo lam to lai. Asang anong lama po nakudulam to po. Khasiang to mayo kia la. Zong san na hoi lo khang note to nga pornography. Zong san na hoi lo zudu na paktan na thang tan na. Ow! Buswa pai kia. Napang te khang note so game uk luan na addiction khat pe beu. In the name of Jesus, I release power. In the name of Jesus, be free. Game uk luan na phong uk luang na. Zong san na hoi lo. Khai ni zu sa da. Kham thai gui thai hen chim na. In the name of Jesus, the anointing of the Holy Spirit, be free. Touch. Mo mai sak solo na, say shum da puswak ta. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah.
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวปาหุ่นเปลี่ยนได้ตัวปาหุ่นเปลี่ยนตัวปาหุ่นเปลี่ยนแล้วลุงซิมตัวปาต้องกินสมสักไลน์ลองเอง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 ตัวปานังลองเองตัวปานังลองเองตัวปานังลองเองตัวปาห้องลองเลนวมนาซาตัวปาห้องลองเลนวมนาซาอามานานาเอนาเลอามันนังโฮนาจี Nông lông lệ luồng na sa đi anh về lại tàu pa nông lông lên luồng cả sa đi tàu pa nông lông lệ luồng na sa đi tàu pa nông lông lệ luồng na sa không hồn đi đệ đâu mà nông lông lệ luồng đá xa đi đâu mà nông lông lệ đâu mà nông lông lệ không hồn kêu hồn bên chơi luồng đá xa đi đâu mà tôi ăn quăng áo khom miệng nắm bên dây suốt ăn quăng áo khom được kilo lâu hít đệ pasien tôi ăn quăng áo khom được kilo lâu hít đệ xin làm đệ tôi dây suốt tắc chân à hàng na anh là không thể nhìn thấy ya có thể đi bay lại có thể đi bay lại ihun kino sang ruam ya nung lampan na nung lampan tung phan hong lom le Kapo tampi kate
so dia wasabi Hina Seisu Song Monale Bonate Jani Oh Nasangi Kwasi Sanwa Umpamamban Pulka Van Kudonga La Insan Mama Pavel Sisa Panghayam na chiu le do te kiang a konggen thu ben no te kiang panin ka nga thu ya to thu in to pa jesu in akile he ni ta ken alum la in pasian tunga lungdam akau khichiang in balne na hi pen no te adinga ong ki bokhia ke ma pum bia hi hi ke na hong phok na ding un na ne un a chi hi to ma bangin ni ta kan ne khichiang hai jong la a hi hai sunga om lenga zu pen keima si santo akikip sak pasian thu chiam na thak a hi hi bang na don simun ke na hong phok na dingun na donun a chi hi bang hangyam chi le hi bang in alum ne in hai sung panin lenga zu na don simun to pa hong pai ki matengin ama si na thu again na hi hi to pa o ko mo nang to an ne khom dinga akiching te lo ai zong in tunin nang to an kuang khading kai man ham pha ke sa hong to ba amen nang ma pumpi esak na hi tunin hi khomun phang piak sakin la ane mi khe na liam ma hangin dam na anga naw suak sak tai amen nang ma si sang esak na hi hai adon mi khe nun ta na sunga Jesus sanin sob la khat zong nei lova avang lian nang ma sisan hangin chinate damina suatan na topa ompina thakte le doi ve mi te na suatan na tak deliverance te nga ngia ta hen amen nung to la pasien sung nuam sanol lo wa biakin sung nuam sanol lo mi te na topa sung alom na thak nga ta hen amen amau te ri maki kha khem pe te maki hon na suak ta hen amen hi anin topa tai tampi ta akal suan zo na dengin thain piang sakta en amen in kuan so kilem na thak piang ta hen amen nu pakal ki zop na thak in nuam sem sem ta hen amen pol pisunga ki na thak apian na nang mai na tunina khomun le hai te nang man suak sak ta hen amen ito pa jesung kam bai kha na ma bangin khomun bal ne na i khomun no te ading in akibal san ke ma pumpi hi neu na chi ma bang ivek pe na ki to kana sang khom de yang anh này cứ chẳng hai dòng line hi hai nấu tiệt cái bọc kia cái mà thu chiêm na thắc si san này hi cái na hong phong na điên un hi bằng na dòng chỉ bằng tu nên na dik na Giêsu hangin na sian thâu na si san việc pe na cái tua kan dang khom ni tàu pa tu kan na lung dam na ge ni Giêsu sep sak sa te na lung dam na ge ni tàu pa ka lung dam hi van gam khole tui nong sak to lung dam luang e to pa lung dam nuam ma sil e to pa lung dam ma lung dam luang e kadam nau Jesu ka so tak nau Jesu na sing lang ti hangin miding misiang thawang tang sak to pa nang mahit je Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Hallelujah, Jesus kahana, amanyama, azong kana hauna, azong kana, hauna, hong yeso. Dilay tumbupiak yeso, dilay tumbupiak yeso. Agi kelo pasya, kapiang manin, kapiang manin, dai tui luang tahi nel ngiat ding hit hallelujah amen nain ko so van dai tui luang tahi amen lu kham na me bi de theng tahi amen ma ki khat se shum lo ki hong tahi amen ku beng ni nak pa toi je ja ni la sia sia ni hallelujah Aku siang do dalam dolang Haleluya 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 Praise the Lord. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Giêsu nuông nuông đi. Pasian ongin na tupai zongin tapa Jesu ang happy na le khasyang do ki lom dang na khasyang do ki khol thei na in tuni jesia biakin suwang ki khom pasian tanu tapa ite khem pe le online pa dangin khem pe te tunga tu le ton tungin ong tung den ta he amen Guay, so pa nami balkim tupang pihen ko kahun sa na di unay ni.